นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะยังคงต่อเนื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับแต่มีการเมืองนะเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารจัดการน้ำท่วมคุณผู้ชมครับเอาละที่ผ่านมานะเราพูดกันมากพอสมควรแล้วนะครับว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการบริหารจัดการปัญหาน้ำท่วมก่อนหน้านี้ว่าตกลงเนี่ยล้มเหลวหรือเปล่าในการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติของภาครัฐคุณผู้ชมอาจจะมีคำตอบอยู่ในหัวใจแต่หลังจากนี้เป็นบทพิสูจน์อย่างแท้จริงแล้วว่าการเยียวยาสิครับยังมีอีกหนึ่งก๊อกสำหรับรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับว่าการเยียวยาที่กำลังเกิดขึ้นว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมและรวดเร็วหรือไม่ตรงนี้นะครับจะเป็นการวัดมือนะผลงานวัดมือฝีมือของรัฐบาลในการแก้ไขและเยียวยาแล้วล่ะครับที่ผ่านมาก็เป็น1บทนี่ก็คือบททดสอบอีก1บทเพราะฉะนั้นการยุบสภาคุณผู้ชมครับที่ท่านอนุทินก็ยังยืนยันว่าจะเป็นวันที่31มกราคม2569ปีหน้าแต่สถานการณ์นี้สิครับจะมีการยุบสภาก่อนหรือไม่วันนี้เรียนเชิญ2ท่านมาพูดคุยมาวิเคราะห์การเมืองกันเต็มๆนะครับและยังมีมิติของการเปิดตัวผู้ที่มาร่วมกับพรรคการเมืองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเฉลิมอยู่บำรุงสุดท้ายลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับแล้วบอกว่าจะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐแต่ที่สร้างเสียงฮือฮาก็คือเสแมวพลโทพาราดรพัฒนถาบุตรนะครับที่ท่านเปิดตัวไปอยู่กับไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อย่าให้คุณผู้ชมติดตามถกไม่เถียงวันนี้ติดตามอย่างใกล้ชิดถ้าท่านสนใจเรื่องของการเมืองเพราะมันคืออนาคตของประเทศด้วยนะครับท่านแรกขอแนะนำท่านก่อนนะฮะท่านผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิดาโพนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผมส่วนขวามือของผมนะครับอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณวิชิตบุญโปร่งครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ยังเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะฮะครับโอเคคุณผู้ชมมาเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับสีสันการเมืองเอางี้ก่อนเลยฮะอันดับแรกครับด้วยความเคารพเดี๋ยววันนี้อาจารย์สุวิชาเจอผมถามเรื่องโพแน่นอนนะอาจารย์ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของความคิดเห็นของประชาชนเป็นระยะเกี่ยวกับการเมืองนะครับแต่ที่น่าสนใจมากๆก็คือการย้ายพรรคของแต่ละท่านคุณเฉลิมอยู่บำรุงก่อนฮะสุดท้ายท่านตัดสินใจลาออกคือเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เหมือนท่านก็อึดอัดหรือเปล่าอยู่กับเพื่อไทยเหมือนรอให้เขาขับออกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่สุดท้ายท่านชิงลาออกนี่คือการเลือดไหลออกจากพรรคเพื่อไทยก็คือแสดงให้เห็นออกมาตั้งนานแล้วนะครับว่าคุณเฉลิมเนี่ยว่าวางชีวิตกับตัวเองเนี่ยไม่คิดว่าจะอยู่กับเพื่อไทยนะครับก็ต้องไปอยู่ตามลูกชายออกไปนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือได้อธิบายความต่อในทางสังคมว่ารู้จักพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคประชารัฐมาหลาย10 ปีนะครับรู้จักมักจีก็ชื่นชมกันเราก็รู้ทรงอยู่แล้วว่าวันใดวันหนึ่งท่านก็ต้องไปทำงานการเมืองกับพลังประชารัฐเพียงแต่ว่าการตัดสินใจของคุณเฉลิมเนี่ยต้องเข้าใจว่าด้วยความที่เป็นผู้อาวุโสคร่ำวอดทางการเมืองอาจจะมองลู่ลมทิศทางว่าอนาคตหรือการจะอยู่ในทางการเมืองของรัฐบาลชุดนี้นะอยู่ไม่กี่เดือนนะครับหรือจะสั้นจะยาวเนี่ยปีหน้าก็ต้องเลือกตั้งนะครับดังนั้นก็คือการที่ชิงนะฮะพื้นที่ตรงนี้ออกมาแล้วก็ความที่เป็นบททดสอบของกระแสด้วยว่าชื่อเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยไปพลังประชารัฐเนี่ยยังคงมนขังหรือไม่แน่นอนต้องยอมรับว่าคุณเฉลิมวันนี้กับ20 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะน้ำหนักหรือแรงกระเพื่อมหรือสีสันเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมก็ตามแต่ก็อย่าประมาทนะครับสิงห์เท่าเนี่ยนะครับแล้วก็คือแน่นอนว่าพลังประชารัฐเองก็พยายามจะรวบรวมนะครับคนที่อาจจะดูวัยไล่คลามาอยู่กันหลายคนแต่ว่าก็ยังให้เห็นว่าแสดงว่าก็ยังมีของมีฤทธิ์มีเดชเนี่ยในสนามการเลือกตั้งเนี่ยเขารู้กันอยู่นะครับว่าพลังประชารัฐเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นพรรคที่ไม่ได้เป็นที่อยู่ในระดับจะมีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งแต่ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเป็นอะไหล่หรือเป็นตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองที่จะเป็นตัวแปรในการเสริมได้ดังนั้นกรณีของคุณเฉลิมเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ออกจากเพื่อไทยอย่าลืมนะครับว่าพรรคเพื่อไทยที่ไหลออกมาเนี่ยมีให้เห็นกระจายไปตามพรรคต่างๆไม่ใช่แต่ภูมิใจไทยไปกล้าทำก็มีนะครับซึ่งก็มีแนวโน้มที่ว่าในอนาคต
เรื่องของคุณเฉลิมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นแค่คนสุดท้ายที่จะไหลออกจากเพื่อไทยซึ่งณขณะนี้เองพรรคเพื่อไทยเองก็คงจะอยู่นิ่งๆไม่ได้ครับก็ต้องสร้างกิจกรรมหรือสร้างความเชื่อมั่นว่าจะมีตัวแคนดิเดตหรือตัวคนใหม่ๆที่จะเข้ามาทดแทนได้คราวนี้มาที่อาจารย์สุวิชานะครับที่อาจารย์วรวิชิตวิเคราะห์มามันก็น่าสนใจน่าคิดนะครับคราวนี้พรรคเพื่อไทยต้องพูดกันตรงๆว่าช่วงของกัมพูชาในยุคของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนั้นเสียงรางวัลไปเยอะพอสมควรครับผมใช่ครับก็คือตั้งแต่มีคลิปอังเคิลเนาะก็คะแนนก็ลงมาเรื่อยๆลงมาทันทีลงอย่างเรียกว่าลงมาเกือบจะติดดินเลยนะครับนะก็คือมันไม่ลงแบบนี้มันลงอย่างนี้เลยปักลงมาแต่โชคดีว่ามีต้นไม้รองรับไว้ไม่ถึงดินนะครับยังเหลืออยู่ประมาณ10 กว่า%นะครับนะแล้วก็พอตอนที่คุณทักษิณเดินเข้าห้องขังนะครับมันก็ได้คะแนนสงสารคืนมาสัก1% 2% นะครับจาก11ก็ขยับไปเป็น13ซึ่งตอนแรกนักวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะเชื่อว่าน่าจะหล่นเหลือสักเลขตัวเดียวแต่สุดท้ายไม่เลขตัวเดียวกับขยับขึ้นด้วยเหตุผลที่คุณทักษิณเนี่ยเดินเข้าห้องขังแล้วล่าสุดเนี่ยแน่นอนโพลที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโพลกระแสทางการเมืองของผมเนาะที่ทำไม่ว่าจะเป็นโพลอะไรนะกระแสการเมืองภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคอีสานภาคกลางไปจนถึงภาคตะวันออกนะครับมันก็เห็นภาพว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคะแนนค่อนข้างจะต่ำนะครับนะแต่ว่าโอเคในอีสานในเหนือยังมีคะแนนอยู่นะครับนะเราเห็นว่าลงเยอะทีนี้ล่าสุดที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเห็นภาพครอบครัวไหมที่ไปถ่ายคุณทักษิณในห้องขังล่าสุดคุณทักษิณก็ตัดผมอะไรเนี่ยนะก็ภาพเนี้ยเดี๋ยวจะรอดูว่าจะเรียกคะแนนสงสารเพิ่มขึ้นได้อีกไหมนะครับเพราะว่าภาพนี้เพิ่งปล่อยมาเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็จะเก็บคะแนนในคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสอันสุดท้ายคือ4/68อันที่น่าจะเริ่มเก็บแล้วเดี๋ยววันที่14เราจะเห็นว่าคะแนนใครขยับขึ้นหรือขยับลงนะครับแต่ที่น่าสนใจผมว่าภูมิใจไทยไม่น่าจะขยับขึ้นจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ขึ้นถูกต้องไหมครับก่อนหน้านี้มีแนวโน้มขึ้นตอนนี้นั่งขึ้นใช่ไหมครับผมแต่ไอ้เรื่องน้ำท่วมเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าช่วงนี้อาทิตย์เนี้ยนะครับทำให้คนเนี่ยแฮปปี้ขึ้นได้ขนาดไหนถ้าแฮปปี้ขึ้นได้เขาอาจจะขยับหมายถึงช่วงเวลาที่ผมเปิดรายการถูกต้องไหมช่วงเยียวยาจนถึงสิ้นอาทิตย์เนี้ยนะครับนะจนถึงวันอาทิตย์ที่7เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยววันที่8ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ถ้าเกิดว่าสามารถช่วยเยียวยาได้ดีก็เป็นไปได้ว่าคะแนนอาจจะรื้อฟื้นคืนมาอาจจะกลับคืนมาบ้างนะครับแล้วในขณะเดียวกันเดี๋ยวก็ต้องรอนโยบายใหม่ๆไอ้คนละครึ่งพลัสรอบ2น่าจะมาเร็วๆนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวตรงนั้นอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะดันคะแนนไม่ได้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้คือภูมิใจไทยตอนแรกมาค่อนข้างดีถูกต้องไหมฮะตอนแรกผมก่อนที่จะก่อนน้ำท่วมผมบอกว่าผมพูดเสมอว่ามีอยู่2พรรคการเมืองที่มีแนวโน้มคะแนนขึ้น1คือภูมิใจไทย2คือประชาธิปัตย์มีแนวโน้มคะแนนขึ้นอย่างเดียวเลยไม่มีลงแต่พอเกิดน้ำท่วมเท่านั้นแหละสถานการณ์มันพลิกผันทันทีเลยสำหรับภูมิใจไทยโดยเฉพาะยิ่งพอเห็นน้ำท่วมปั๊บเนี่ยผมเก็บโพลในก่อนน้ำท่วมกับช่วงน้ำท่วมนิดหนึ่งแต่ก็เห็นความแตกต่างเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่าถ้าเก็บต่อไปนิดหนึ่งมันจะเห็นความแตกต่างมากกว่านี้แต่เป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่ามันจะต้องไปแล้วไปเลยนะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับพรรคภูมิใจไทยว่าจะขยับอย่างไรหลังจากนั้นเพื่อเอาคะแนนคืนก็คือเรื่องของการเยียวยาในช่วงนั่นแหละอันนั้นแหละถูกต้องไหมฮะก็อย่างที่บอกด้วยต้องอะไรต้องทั่วถึงรวดเร็วใช่ไหมครับนะแล้วที่สำคัญก็คืออย่างคือต้องพอเพียงด้วยนะข้อสุดท้ายที่สำคัญนะเขาพอเพียงให้ไม่ใช่ให้ 9,000 บาทให้10,000 บาทแล้วหลังจากนั้นไม่ให้อะไรเลยบ้านเขาไม่เหลืออะไรเลยนะครับหนักเลยต่อให้ 30,000 ก็ไม่พอผมบอกให้เลยมันต้องมีวิธีการเยียวยาอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้นนี่ท้าทายมากสำหรับพรรคภูมิใจไทยอาจารย์วรวิชิตวิเคราะห์เรื่องตรงนี้เลยฮะต่อเนื่องกันเลยฮะเรื่องของการที่ภูมิใจไทยจะต้องทำในช่วงเยียวยาช่วงนี้เพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงกลับมาให้กับตัวเองคือต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยรอบนี้คือได้รับผลกระทบเรื่องคะแนนความนิยมเต็มในภาคใต้เอางี้ผมถามก่อนที่อาจารย์จะวิเคราะห์เพิ่มเติมผมถามคำถามเดียวเลยว่าอาจารย์คิดว่านี่คือการบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติที่ล้มเหลวหรือเปล่าของรัฐบาลใช้คำนี้ก่อนถามคำนี้ก่อนล้มเหลวไหมผมยอมรับล้มเหลวโอเคนะล้มเหลวเพราะอะไรนะครับว่าหนึ่งในการที่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบกพร่องแล้วกันบกพร่องแล้วกันล้มเหลวเดี๋ยวมันรู้สึกว่าไม่มีความหวังใช้คำว่าบกพร่องแล้วกันนะครับเพราะว่าเลยการที่ออกคำสั่งในชั้นประชันชิดมันมีหลายคำสั่งนะโดยเฉพาะคำสั่งของผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับโอเคมีผู้จัดการฐานสุดแล้วก็มอบอำนาจฝ่ายผู้ปฏิบัติหน้างานกับฝ่ายนโยบายมีคุณธรรมนัสเข้าไปเงี้ยมันก็คนก็เริ่มเกิดความสับสนละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง
แล้วท้ายสุดเนี่ยผมก็มองว่าบทบาทเขาออกไปแอคชั่นบางอย่างเนี่ยคนที่ดูนโยบายทำไมต้องไปยืนถือโทรโขงไปแย่งงานเทศกิจใช่ไหมเป็นขยะเงี้ยอันนี้นะท่านผู้ชมก็คงจะรู้ตรงเนี้ยก็ต้องฝ่ายการเมืองก็ต้องมีพื้นที่ให้ผู้ปฏิบัติงานแล้วต้องให้ความชัดเจนเรื่องการมอบอย่างเช่นเรื่องจะถ่ายสำเนาหรือไม่ถ่ายสำเนาเอกสารธุรการเพื่อให้คนไปยื่นใช้สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็เห็นเรื่องความสับสนนะฮะฝ่ายคนที่ทำงานเขาก็กลัวไม่ได้รับความคุ้มครองหรือความปลอดภัยในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่เดี๋ยวจะถูกร้องเรียนอะไรกันภายหลังอันนี้ก็เห็นว่าการใช้อำนาจที่ไม่ได้ตรวจสอบหรือติดตามกำกับอย่างจริงจังอันนี้ต้องตำหนิกันได้นะครับผมบอกว่าฝ่ายการเมืองเองต้องน้อมรับอย่างแบบสุดจิตสุดใจว่าไม่มีทางแก้ตัวใดๆได้นะความบกพร่องเนี่ยมันมีผลต่อคะแนนความนิยมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่จะสร้างให้คะแนนกลับคืนมาก็คือเรื่องระบบการเยียวยาต้องเร็วไม่ล่าช้านะจะภายใน10 วันหรือ15 วันเงินในบัญชีเขาต้องมี2อย่างที่อาจารย์สุวิชาพูดสิ่งสำคัญที่สุดคือที่พักอาศัยอันดับ1ไม่ใช่เงินนะเป็นที่พักอาศัยที่ซุกหัวนอนเนี่ยเพราะเขาไม่เหลืออะไรเลยคือถ้ารัฐเข้ามากระทรวงพม.หรือใครก็แล้วแต่นะมหาดไทยหรือกองทัพก็แล้วแต่หน่วยบัญชาการพัฒนาเข้ามาช่วยปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยให้น่าอยู่ให้กลับไปอยู่ได้แม้จะไม่100%นะครับก็สามารถให้เขารู้สึกว่าสุขภาพจิตสุขภาพใจเขาเนี่ยเข้มแข็งขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำเงินก็จำเป็นใช่นะครับแล้วก็คือระบบลดหย่อนสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยต้องให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ถูกทอดทิ้งนะครับแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่จะแก้โจทย์ในความเชื่อหรือลดกระแสการวิพากษ์วิจารณ์คือต้องเปิดเผยเรื่องตัวเลขของผู้เสียชีวิตอันนี้สำคัญนะเพราะไม่งั้นดราม่าจะ500จะ1,000อะไรก็แต่เราก็ยังไม่รู้เลยเราไม่รู้ชัดเจนคือต้องมีนะครับคือต้องเปิดเผยเอาละอาจจะขัดกฎหมายว่าเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเลขตามตู้คอนเทนเนอร์มันก็จะบ่งชี้หรืออาจจะมีตัวแทนของระบบสาธารณสุขเนี่ยทางการแพทย์เข้าไปดูก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องน่าจะมีพื้นที่ที่จะสามารถให้เกิดการคลี่คลายข้อเท็จจริงเพราะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะมีอย่างนี้ฮะถ้าตัวเลขเยอะสมมุตินะครับเป็นตัวเลขบุคคลนิรนามที่พิสูจน์ทราบไม่ได้นะครับเป็นคนไร้สัญชาติใช่ไหมเป็นแรงงานต่างด้าวหรือเป็นคนที่เร่ร่อนไม่ได้มีที่พักอาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งเราได้รับผลกระทบอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะครับมันต้องชัดเจนต้องชัดเจนแล้วก็แยกออกมาให้ชัดเจนแล้วก็มีญาติพี่น้องมาแสดงพิสูจน์แล้วว่าโอเคว่าเป็นญาติเรารับไปประกอบชาปนกิจตามพิธีกรรมทางศาสนาเท่าไหร่อย่างเงี้ยถ้าได้คลี่คลายตรงเนี้ยมันก็จะลดดราม่าได้นะครับโอเคความสูญเสียมันแก้ไขไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยคือสามารถยับยั้งไม่ให้รู้สึกว่าความรู้สึกคนคิดไปเลยเถิดไปมากกว่านี้อันนี้คือเกมที่ต้องแก้นะครับไม่ถึงว่าคุณทินคือถ้าสมมตินะเปรียบเทียบรัฐบาลชุดนี้สมมติแพ้ฟุตบอลแพ้ 5-0 ครึ่งแรกโดนยิงไป 5-0 แต่ครึ่งหลังไล่มาสัก3 ลูกเนี่ยมันยังแพ้อยู่แต่ก็ยังแพ้อย่างมีทรงผมไม่ได้บอกว่าภูมิใจไทยจะกลับมาชนะการเลือกตั้งในภาคใต้อย่างถล่มทลายอะไรก็แล้วแต่ว่าถ้ากลับมาอย่างมีทรงมันก็ยังอธิบายอะไรได้ว่าโอเคส่วนเรื่องทิศทางหรือนโยบายแคมเปญเป็นเรื่องอนาคตแต่ขณะนี้ต้องทำให้ตัวเองกลับมามีทรงให้ได้ก่อนให้ไวอาจารย์ก่อนที่ผมจะกลับไปที่อาจารย์สุวิชาอาจารย์คิดว่านายกรัฐมนตรีควรจะแสดงความรับผิดชอบยังไงลาออกหรืออะไรยังไงเอาอย่างนี้คือท่านจะลาออกเมื่อไหร่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านคงจะประกาศในแง่ของเรื่อง MOA หรือเงื่อนไขต่างๆในอนาคตแต่สิ่งสำคัญที่จะต้องทำคือการแถลงอย่างเป็นทางการสมมุตินะครับในแบบบนโพเดียมหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะรูปแบบอะไรรวมการเฉพาะกิจอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ใช่แบบท่านจะยืนให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเดินคุยไปด้วยกันว่าท่านเสียใจอะไรเงี้ยอันนั้นก็พูดได้แต่ว่ามันควรจะต้องอะไรที่เป็นทางการเป็นออฟฟิเชียลอย่างหนึ่งว่าคือจะด้วยความบกพร่องหรือด้วยความเสียใจอะไรต่างๆเนี่ยท่านสามารถต้องคิดคำพูดให้รู้สึกว่าได้แสดงออกความรับผิดชอบในฐานะผู้นำทางการเมืองโอเคนิดนึงครับที่อาจารย์สุวิชาพูดน่าสนใจอยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดเดียวสั้นๆก็คือว่าที่อาจารย์บอกว่า2 พรรคที่ดูเนี่ยมีแนวโน้มดีแล้วขึ้นตลอดก็คือภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์อันนี้ใช่ไหมฮะที่มองมาตลอดถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้พอเจอสถานการณ์น้ำท่วมกลายเป็นว่าภูมิใจไทยมีปัญหาแล้วถูกต้องไหมครับอาจารย์คิดตรงกับอาจารย์สุวิชาไหมครับว่าก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยมาครับประชาธิปัตย์มาครับเป็นอย่างนั้นไหมฮะในมุมของอาจารย์คือประชาธิปัตย์อย่าลืมนะว่าเอาภูมิใจไทยก่อนภูมิใจไทยเองเนี่ยฐานเสียงอย่าลืมว่าเขาคาดหวังพื้นที่ในภาคใต้จะมีสสเพราะว่าเลือกตั้ง6266ตัวเลขภาคใต้พรรคภูมิใจไทยเพิ่มขึ้นมาอย่างเป็นระบบอย่างมีนัยสำคัญแล้วรอบนี้
จะด้วยเลือกตั้ง69อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาคิดว่าเขาคงได้มากกว่าเดิมอย่างแน่นอนดังนั้นมันก็มีผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ประกอบกับว่าประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้เจ้าของพื้นที่เดิมมาหลายสมัยแล้วได้คนหน่อเนื้อเชื้อไขเดิมกลับมากอบกู้พรรคเนี่ยอย่างน้อยก็เขาก็รู้สึกว่าได้กลับความรู้สึกอะไรบางอย่างแต่ในทางการเมืองถ้าสมมตินะว่าจะวัดวากับประชาธิปัตย์ในภาคใต้ได้คุณอย่าลืมนะว่าคุณอภิสิทธิ์เองก็แม้จะมีเรื่องหลายเรื่องในทางการเมืองท่านไม่เคยขอโทษท่านจะเสียใจแต่ถ้าคุณอนุทินแสดงความรู้สึกว่าเสียใจหรือขอโทษในทางการเมืองในพื้นที่สาธารณะมันอาจจะเปิดมิติใหม่การเมืองไทยอย่าลืมนะถ้าคนสมัยก่อนการขอโทษคือความพ่ายแพ้สมัยก่อนอาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วไม่สามารถกลับมาได้แต่ในรอบนี้เนี่ยคือสังคมไทยมักจะติดตามหาว่าไอ้พวก impunity คนลอยนวลคนผิดในทางการเมืองมันหลายโศกนาฏกรรมหลายเหตุการณ์ทางการเมืองเยอะแยะก็คนก็รู้สึกว่าไม่ได้รับการรับผิดชอบในทางการเมืองจากผู้นำทางการเมืองสักเท่าไหร่ถ้าการรับผิดชอบโอเคคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะสักแต่พูดหรือพูดไปเรื่อยอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยการแสดงออกในทางที่กิจจลักษณะเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าผ่อนหนักเป็นเบาได้ในระดับหนึ่งแม้จะไม่ทั้งหมดก็ตามอาจารย์สุวิชาจะเสริมตรงนี้ไหมฮะในประเด็นนี้ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทางการจริงเรื่องการขอโทษเนี่ยผมก็พูดมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับว่าควรตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการแต่โอเควันนี้อาจจะมีการออกมาพูดอย่างไม่เป็นทางการกับสื่อบ้างเดินไปอย่างเนี้ยอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยเดินไปคุยไปขอโทษอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนอย่าไปคิดว่าการขอโทษแล้วจะกลายเป็นการยอมรับผิดให้ฝ่ายค้านไปตีทุกวันเพราะถึงไม่ขอโทษฝ่ายค้านก็ตีอยู่แล้วไม่ต้องกังวลอะไรเลยใช่ไหมครับตอนนี้อาจจะไม่เป็นการขอโทษอย่างเป็นทางการแล้วแต่ว่าโอเคได้มีการพูดมาแล้วผมว่ามันก็น่าจะสังเกตไหมตั้งแต่พูดว่าขอโทษเนี่ยไม่มีใครหันไปบอกว่าให้กลับมารับผิดเลยเริ่มไอ้คำพูดบอกนายกรับผิดชอบไงผมว่ามันซาลงมันซาลงพอขอโทษอย่างเงี้ยมันเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าการขอโทษนะมันมีความหมายนะครับนะทีนี้คำถามคือว่าพอเกิดเรื่องเนี่ยคนในหัดใหญ่เนี่ยเขาชี้ไปที่ใครก่อนถ้าดูให้ดีนะเขาไม่ได้ชี้ไปที่นายกคนแรกนะเขาชี้ไปที่นายกเทศมนตรีคนแรกนายกปั้นโดนชี้คนแรกเลยนะครับนะคนที่สองที่โดนชี้คือใครคือผู้ว่าสงขลาแล้วจากนั้นแล้วค่อยมารัฐมนตรีมหาดไทยก็คือนายกนั่นแหละนะครับก็ชี้เป็นขั้นเป็นตอนไปมาเป็นลำดับซึ่งทั้งผู้ว่าสงขลาแล้วนายกเทศมนตรีนายกปั้นเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้นายกแป้นบอกมา4 เดือนไม่เกี่ยวมา4 เดือนหรือ3 เดือนก่อนคุณมาทำตำแหน่งคุณมีแผนมีอะไรรออยู่คุณต้องมีหัวอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วในการแก้ไขปัญหาต้องพร้อมรับสถานะภาวะฉุกเฉินแม้เป็นวันแรกแล้วเจอปัญหาก็ต้องรับภาวะฉุกเฉินให้ได้เช่นเดียวคนเป็นผู้ว่าก่อนพอจะมาเป็นผู้ว่าสงขลาคุณต้องพร้อมแล้วเพราะว่าผู้นำความพร้อมในการเป็นผู้ว่าในการแก้ไขปัญหาอย่าลืมว่าเขาไม่ใช่ผู้ว่าจังหวัดแรกนะเขาเป็นมา 2-3 จังหวัดแล้ว2 จังหวัดแล้วก่อนจะย้ายมาใหม่ๆเลยฉะนั้นเพราะว่าเขาเป็นความเป็นแค่การระดับสูงนักปกครองระดับสูงเนี่ยมันต้องมีแล้วฉะนั้นอย่าไปบอกว่าผมเพิ่งมาได้ไม่นานไม่ใช่อันนี้แม้ว่าผู้ว่าไม่ได้พูดคำนี้ไม่ได้ยินคำผู้ว่าพูดฉะนั้นแต่แน่นอน2 คนนี้ก็รับไปก่อนเลยแต่การขอโทษอาจารย์สุวิชานิดเดียวสั้นๆการขอโทษมันทำให้สังคมมองอีกมิติหนึ่งเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมก็คือซอฟลงมันซอฟลงมันสะท้อนกับโพลด้วยใช่ไหมฮะมีบ้างไหมยังไม่มีเพราะว่าเขามาพูดเอาทีหลังพูดหลังจากที่โพลเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ต้องดูรอบถัดไปในถัดไปเดี๋ยวเรื่องของโพลคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมกลับมาในช่วงหน้าจะมาวิเคราะห์กันนิดนึงเพราะว่าไปถามคนภาคใต้ในช่วงเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนาะ18-24บอกว่า32.25%ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตัวเลขนี้มันสูงนะฮะแล้วมันบ่งบอกอะไรได้บ้างเดี๋ยววิเคราะห์กันเพิ่มเติมส่วนคุณชาดาไทเศรษฐ์ครับวันนี้พูดแบบชัดเจนนะฮะนายกแป้นทำให้ดีทำให้ครบจบแล้วคุณลาออกไปเลยอ้าวสิ่งเหล่านี้ควรจะต้องเป็นท่านนายกรัฐมนตรีพูดหรือเปล่าฮะทำไมกลายเป็นคุณชาดาไทเศรษฐ์เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับสักครู่เดียวครับการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาพูดคุยกันต่อนะครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับอาจารย์วันวิชิตและอาจารย์สุวิชานะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปโพลของอาจารย์สุวิชานะฮะนิดาโพลนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาประเด็นของคุณชาดาไทยเศรษฐ์กันนิดนึงนะฮะในเรื่องของการรับผิดชอบนะคุณชาดาไทยเศรษฐ์พูดอะไรวันนี้นะฮะรู้สึกพูดตอนพูดนะนายกแป้นอยู่ด้วยนะฮะฟังครับผมบอกท่านนายกแป้นผมบอกทำให้จบทำให้เจ็บแล้วลาออกไปเลยขอโทษประชาชนแล้วลาออกไปนะครับแล้วมีคนจะต้องลาออกตามผู้ว่าได้ฟังนายกแป้นไปด้วยวันนี้คุณไม่มีจิตวิญญาณครับศูนย์ดูแลโอเคนั่นศูนย์แต่คนที่อยู่ในบ้านประกาศ100%วันนี้ไม่อยู่หลังคาแล้วประกาศทำไมผมถามว่าแล้วไม่มีความพยายามที่จะเข้าไปช่วยมันถือว่ารัฐล้มเหลวกลไกของรัฐล้มเหลวหมดเลยกลับมา สิ่งที่ท่านชาดาพูดแล้วมันคือว่ารัฐล้มเหลวอาจารย์สุวิชาอาจารย์วันวิชิตรัฐล้มเหลวคือความหมายคือกำลังจะบอกว่ารัฐบาลล้มเหลวหรือเปล่าฮะผมสงสัยในประเด็นนี้ก่อนแต่ท่านพูดชัดเจนนะว่าให้นายกแป้นทำให้เสร็จทำให้จบแล้วก็ลาออกไปซะคือรัฐล้มเหลวถ้าแปลภาษาอังกฤษมัน fail state นะบ้านเมืองเป็นเข้าใจไม่มีคือมีแปรปล้นอะไรอย่างนั้นอ่ะคือประมาณอย่างนั้นไม่มีหลักไม่มีอำนาจแต่ปกครองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะใช้คำไม่ถูกแต่ท่านนั่งพูดท่านอนุทินอยู่ด้วยนะฮะแล้วยังมีเนี่ยท่านนายกแป้นอยู่ข้างหลังนี่อาจารย์ดูนี่นายกแป้นยืนอยู่แต่พออนุมานได้คือการเรียกร้องความรับผิดชอบเพราะอันนึงต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่เกิดผมไม่อยากเชื่อว่าท่านพี่น้องเหล่านั้นเขาชะล่าใจเขาเชื่อมั่นในข้อมูลของท้องถิ่นผมดูในเพจแพลตฟอร์มหลายๆช่องเนี่ยบอกว่าที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าเขาไม่อพยพเพราะเขามั่นใจว่าท้องถิ่นเนี่ยรับประกันว่าเขาดูแลได้มวลน้ำที่เขาบอกเอาอยู่ได้และที่ก็จะบอกว่าถ้าความบกพร่องของตัวนายกแป้นก็คือขาดโฟร์ไซต์คือการคาดการณ์ว่ามันจะมีผลกระทบตามมา1 2 3 4ไม่ได้มองมิติแค่มองเฉพาะหน้าว่าอ๋อน้ำตอนนี้อยู่ได้คนที่เขาดูเขาก็เสพข้อมูลก็พอแล้วเพียงพอแล้วอยู่ก็ไม่เป็นไรเอาอยู่แล้วมันมาตอนกลางคืนต่อให้บอกล่วงหน้านะเก็บของไม่ทันน่ะแล้วพวกที่ร้านรวงที่มีลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พักผ่อนกันหมดแล้ว2อพยพไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือก็ไม่แฟร์ที่จะไปตำหนิประชาชนตรงนั้นเพราะคุณอย่าลืมด้วยพื้นที่หาดใหญ่ผู้พักอาศัยผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเข้าเคลื่อนย้ายลำบากหาดใหญ่เนี่ยเป็นจังหวัดเป็นอำเภอที่มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ถึง2 โรงมีโรงพยาบาลเอกชนดีๆอีก 3-4 โรงเนี่ยฟังดูระบบสาธารณสุขครอบคลุมแต่มันหมายความว่าอะไรคนสุขภาพไม่ค่อยดีคนป่วยเยอะดังนั้นการเคลื่อนหรือการอพยพจะไปจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยแล้วอพยพไปไหนแผนน่ะใช่ไหมคือบอกว่าเราก็มีศูนย์พึ่งพิงศูนย์อพยพอะไรต่างๆเนี่ยชาวบ้านบอกอพยพก็ได้แต่จะให้ไปไหนไปอย่างไรนะมีคนนอนติดเตียงมีวีลแชร์เนี่ยจะทำยังไงผู้หญิงก็ไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคือมันก็เป็นอะไรเป็นข้อการแก้ตัวของผู้ที่รับผิดชอบอันนี้ต้องตำหนิกันนะจะโทษประชาชนนี้ไม่ได้เลยก็ต้องยอมรับว่าถ้าเตือนประชาชนให้รู้แต่ล่วงหน้าเนี่ยแล้วประชาชนเขารู้ต่อให้มันมีความเสียหายเกิดขึ้นเขาพอจะรับปรับสภาพจิตใจได้นั่นก่อนที่ไปที่อาจารย์สุวิชาแล้วอาจารย์วันวิชิตคิดว่านายกแป้นต้องลาออกไหมคือเอาจริงๆนะผมไม่เคยคาดหวังด้วยสปิริตของนักการเมืองทุกระดับบ้านเราแต่โอเคคาดหวังขึ้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาควรลาออกไหมฮะต้องลาออกครับอาจารย์สุวิชาผมไม่แน่ใจว่าภาพเมื่อสักครู่นี้มีนัยทางการเมืองอะไรหรือเปล่านะอาจารย์สุวิชาเพราะว่านายกแป้นก็เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มกวนของพรรคกล้าทำหรือเปล่าในพื้นที่ถูกต้องไหมฮะก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจารย์นะครับเพราะว่าตอนข่าวบางทีก็บอกเป็นคนของคุณอนุทินมาก่อนเป็นคนของพรรคกล้าทำล่าสุดมีข่าวอะไรคือผมดูแล้วเอางี้1นายกแป้นโอเคก็สมควรโดนลาออกสมควรโดนตำหนิอันนี้คงปฏิเสธไม่ได้ในข้อนี้
แต่การที่คุณชาดามาพูดอย่างเงี้ยนะครับนะก็เหมือนก็เป็นการบอกกันต่อหน้าเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเสร็จงานแล้วคุณไปได้แล้วซึ่งแน่นอนนายกแป้งเขาคงจะพูดว่าผมพร้อมจะไปอยู่แล้วอะนะเพียงแต่ว่าคุณชาดาต้องการความมั่นใจว่าเสร็จแล้วคุณไปแน่ๆนะเรานี่เป็นต้นแต่ถ้ามองในทางการเมืองนะเนี่ยผมจะถามอาจารย์นะมิติทางการเมืองอาจารย์คิดว่ามีไหมตรงนี้หาแพะใหม่เดี๋ยวจะถามอาจารย์วรวิชิตด้วยนะเราฟังอาจารย์สุวิชาก่อนหาแพะใหม่ที่จบลงตรงนี้ไม่ต้องขยับไปอีก2 สเต็ปข้างหน้าไม่ต้องขยับไปที่ผู้ว่าไม่ต้องขยับไปที่รัฐมนตรีมหาดไทยเอาแพะตัวนี้บูชายันแล้วจบกันอาจารย์มองงี้เลยเป็นนัยยะลงมาปุ๊บมันดูเป็นนัยยะได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้คุณชาดาอาจจะเถียงคุณชาดาจะเถียงว่าไม่ใช่ผมแค่บอกว่านายกแป้นคุณต้องลาออกแต่ถ้าทางการเมืองนะครับมันมองได้ครับใช่เพราะอาจารย์ติดตามการมันมองได้ว่าเอาแพะตัวนี้ไปบูชาแล้วที่เหลือรอดหมดจบตามนี้อันนี้มุมมองของอาจารย์นะคือก็แล้วแต่ความคิดก็แล้วแต่ความคิดก็ดูตามสถานการณ์แล้วก็ตีความเอาได้ถ้าอยากจะตีความหรือถ้าตีความในทางบวกก็ไม่มีอะไรแค่คุณชาดาโมโหที่นายกแป้นไม่สามารถปกป้องเมืองได้อันสมควรไปอาจจะจบลงแค่ตรงนี้ก็ได้อาจจะไม่คิดอะไรต่อจากนี้ก็ได้แต่คำพูดนี้ควรจะออกมาจากปากนายกรัฐมนตรีหรือไม่ครับในฐานะที่ท่านก็เป็นถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าโดยตรงเพราะมหาดไทยด้วยนะเพราะมหาดไทยไงผมว่าในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยนะเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกนะก็คือรัฐมนตรีมหาดไทยมันมีอำนาจอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าการให้คุณชาดาพูดนี่ก็เหมือนกับว่าก็คือไม่ต้องทำเองยืมคุณชาดาทำจะพูดเองทำไมล่ะพูดเองให้มันมีประเด็นถ้านายกพูดเองคุณลาออกอะไรจะตามมารู้ไหมคนด่านายกคนจะด่านายกกลับมาว่าแล้วทำไมนายกไม่ลาออกใช่ไหมก็ไม่ต้องพูดแล้วก็ให้คุณชาดาพูดไปก็จบตามนั้นแต่ผมสนใจสิ่งที่อาจารย์สุวิชากระตุกให้เราคิดเนาะไม่ได้แปลว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันจะถูกหรือผิดนะเพียงแต่ว่าอาจารย์ตั้งข้อสังเกตอาจารย์วรวิชิตคิดยังไงครับว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบจบที่คนเดียวเลยนายกแป้นจบเราไม่ต้องไปต่อนะไม่ต้องไปถึงผู้ว่าไม่ต้องไปถึงมหาดไทยคือเป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์วิเคราะห์ไงมีส่วนถูกแต่ผมคิดต่างกับพี่สุวิชาว่าได้ครับผมคิดว่าในวิกฤตครั้งนี้ผู้คนที่รับชมข้อมูลหรือติดตามเนี่ยก็ใช้โอกาสเนี่ยคือหมายหัวคนผิดไว้เรียบร้อยแล้วจะเป็นใครก็แล้วแต่1 2 3 4ไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกตรงนั้นได้คุณจะหมายหัวนายกหมายหัวนายอำเภอหมายหัวผู้กำกับหาดใหญ่หมายหัวนายกแป้นนายกอบจทุกคนเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับหรือแม้กระทั่งแต่ว่าเพื่อสร้างชุดข่าวสบายแก้ตัวพรรคฝ่ายค้านสมัยตอนนู้นตอนนี้ทำไมพูดเก่งจังทุกคนก็จะมีคำอธิบายให้ตัวเองนะครับดังนั้นคือสัดส่วนออกมาตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าน้ำหนักลงไปที่ใครมากที่สุดคนนั้นก็จะรับไปเยอะที่สุดเท่านั้นเองแล้วอาจารย์คิดว่าในสถานการณ์นี้คนที่ควรจะต้องรับเยอะที่สุดคือใครอันนี้ผมขอค้างไว้นะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อแล้วเดี๋ยวจะได้ถึงโพลของอาจารย์สุวิชาสักทีนะฮะขออภัยนะฮะต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวครับผมไม่เถียงครับสวัสดีครับผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสลาทิศอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆอยู่3 สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโตจะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆกับสละผสมกับระกำขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสละไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต
กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมอยู่กับอาจารย์สุวิชาและอาจารย์บรรพชิตนะครับเดี๋ยวจบกันต่ออาจารย์บรรพชิตที่บอกว่ามันต้องมีคนรับผิดชอบตามลำดับขั้นใช่ไหมฮะหนักสุดใครต้องรับผิดชอบแล้วกลางแล้วก็รับผิดชอบแบบเบาสุดคนแรกเลยฮะที่รับผิดชอบหนักที่สุดก็นายกแม่นนะครับนายกเทศมนตรีชัดเจนเพราะนั่นเป็นคืออะไรแนวหน้าโอเคคนแรกเลยเพราะว่าทำให้คนคาดการผิดประเมินผิดทุกอย่างชาวบ้านนะครับสองเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยหน่วยงานแรกที่ต้องทำคือปภในความสับสนอะไรต่างๆที่ชาวบ้านกลสามมากที่สุดปภก็ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยก็คือนายกรัฐมนตรีนะคนเดียวกันนะครับนั้นความรับผิดชอบมาส่วนตรงนี้ท่านใช้กลไกตรงนี้ที่ไม่สามารถใช้กลไกที่ท่านรับผิดชอบเนี่ยไปดำเนินการแก้ไขให้มันรวดเร็วได้นะครับอันนี้ท่านก็ต้องน้อมรับกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วมีอีกไหมฮะท่านผู้ว่าทุกคนแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยแม้กระทั่งองค์ประกอบที่ตั้งเข้าไปเนี่ยอย่างท่านรองนายกธรรมนัสเนี่ยคือก็ไม่ควรจะไปสร้างพื้นที่ Impact อย่างเช่นการที่เรียกข้าราชการมาอบรมมาพูดคุยที่ได้พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับในทางการเมืองว่าท่านทำงานแต่คนก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ให้เจ้าหน้าที่ก็ทำไปท่านมีหน้าที่ไปขับกล่อมหรือไปรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทุกร้อนไปโอบกอดชาวบ้านทำในสิ่งที่ท่านถนัดอย่างนั้นดีกว่าแต่อาจารย์ไม่ได้มองว่าท่านธรรมนัสลงนี้เพื่อที่จะทำแบบอย่าง hands on ก็คือได้เห็นกับตาได้ทำคือ hands on ไปฟังชาวบ้านด่าดีที่สุดนะไม่ต้องไปแย่งงานเทศกิจอะไรเงี้ยไปใช้โทรโขงไปเก็บเครื่องขยะศักดิ์ศรีรองนายกก็ควรทำในเรื่องแผนเรื่องนโยบายไปปลอบใจชาวบ้านเรื่องพวกนี้มันสอนกันไม่ได้ครับมันเป็นเรื่องสกิลของแต่ละคนโอเคก็ตามระดับขั้นประมาณนี้นะครับอาจารย์สุวิชาเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของโพลนิดนึงนะตัดภาพกลับมาที่โพลนี่ผมสนใจนิดนึงนะฮะอาจารย์โพลวันที่ 18-24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับทางนิด้าโพลเนี่ยไปถามประชาชนใช่ไหมกลุ่มตัวอย่างบอกว่าถามถึงบุคคลที่คนใต้จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ทำสำรวจนะครับระหว่างวันที่ 18-24 พฤศจิกายนพบว่าอันดับ1ร้อยละ 32.25 ร้อยละ 32.25 ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับที่2ร้อยละ 25.65 ระบุว่าเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์อันดับ 35.4% ระบุว่าเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนี่ฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือนิดาโพลที่ถามคนภาคใต้อาจารย์มันบ่งบอกแล้วมัน 32.25 คือยังหาคนเหมาะสมไม่ได้นี่มันเยอะมากเลยนะอาจารย์มันเป็นเทรนด์ของประเทศไปแล้วทุกภาคขึ้นอันดับ3หมดเลย30ขึ้นทั้งนั้นเลยหนักสุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาคตะวันออกประมาณ 39%ที่ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้ถูกต้องบ้านเรากำลังมีปัญหาเรื่องของการหานายกที่เหมาะสมเพราะกับกลายว่าที่ยืนหน้าสลอนเนี่ยคนไทย1 ใน 3บอกว่าไม่เอาแต่ส่วนที่เหลือ2 ใน 3ก็กระจายกันไปนะครับฉะนั้นถ้าออกมาแบบนี้เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรอเผื่อมีใครหน้าใหม่ๆที่ดูดีกว่านี้หรือเมื่อถึงสุดท้ายแล้วหน้าใหม่ก็ไม่ได้เรื่องไอ้บางพรรคเสนอมาหน้าเก่าๆก็ไม่เอาสุดท้ายทำไงถ้าไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องย้อนกลับไปเลือกที่มีอยู่นี่ใช่ไหมครับคือตอนนี้บอกไม่ชอบใครสักคนแต่พอถึงเวลาถ้าไม่มีใครที่น่าสนใจก็ต้องกลับไปเลือกเอาใครสักคนมาแล้วอย่างกรณีของคุณอนุทินนะครับที่ตอนนี้มาเป็นอันดับ3เนาะอันดับ300ละ 15.4 เป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้จะกระทบเขาไหมเอางี้ตอนผมเก็บเนี่ยเริ่มเก็บวันแรกวันที่18เนี่ยนะครับเป็นวันที่กรมอุตุบอกว่าเฮ้ยฝนจะมานะจากนั้น19เนี่ยฝนเริ่มตกหนัก20น้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วนะ21เป็นวันศุกร์น้ำเขาบอกว่าน้ำฝนสูงสุดในประวัติศาสตร์อะไรนะฝน300ปีผมขอพูดนิดนึงฝน300ปีฝน1,000 ปีผมถามนิดนึงไอ้300 ปีกับ1,000 ปีแล้วใครเป็นคนเขียนสถิติไม่แน่ใจรู้ได้ไงว่า300 ปีเคยมีฝนแบบนี้ไม่รู้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาเอาข้อมูลจากตรงไหนแค่บอกว่าเป็นฝนตั้งแต่เคยทำสถิติมามันหนักสุดแค่นี้ก็พอนี่พอวันศุกร์21ผมหยุดการเก็บข้อมูลเพราะมันติดเสาร์อาทิตย์จากนั้นผมไปเก็บอีกทีวันที่24วันจันทร์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยประกาศอพยพแล้วผลออกมาเนี่ยแน่นอนมันยังไม่ใช่ช่วงของดราม่าที่จะมีคนมาว่ารัฐบาลเยอะแยะแต่มันเห็นภาพชัดเจนอะไรคุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนผมขออนุญาตอาจารย์นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์นะครับใน YouTube เทโรดิจิทัลนะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News เดี๋ยวไปฟังต่อนะฮะว่าที่อาจารย์เก็บข้อมูลแล้วมันเริ่มเห็นภาพชัดเจนในช่วงของการทำโพลเนี่ยภาพชัดเจนนั้นคืออะไรรวมถึงอาจารย์บรรพชิต
ประเด็นน่าสนใจการเมืองเสแมวไปอยู่กับไทยสร้างไทยกับคุณหญิงสุดารัตน์แล้วนะครับเดี๋ยวพูดกันเต็มๆในออนไลน์ติดตามให้ได้นะครับสำหรับทีวีลาไปก่อนครับขอบคุณอาจารย์ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์บรรวิชิตบุญโปร่งแล้วก็อาจารย์สุวิชาเป้าอารีนะครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับอาจารย์บรรวิชิตก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วอาจารย์สุวิชาด้วยนะครับอาจารย์บรรวิชิตเราก็วิเคราะห์ทางการเมืองหลายครั้งนะฮะอย่างตรงไปตรงมานะฮะอะไรที่คิดว่าท่านคิดว่าถูกต้องก็ถูกต้องก็วิเคราะห์กันไปไม่ได้เลือกข้างอะไรใดทั้งสิ้นนะครับส่วนมากพอเวลาตำหนิอาจารย์ก็ตำหนิแบบตรงๆในหลายประเด็นนะครับส่วนอาจารย์สุวิชาแน่นอนอาจารย์อยู่กับโพนิด้าโพก็จะเก็บความคิดเห็นของประชาชนในหลายๆภาคหลายๆพื้นที่กับประเด็นการเมืองซะส่วนใหญ่นั้นนิด้าโพออกมาแล้วก็ค่อนข้างมีความแม่นยำในส่วนนิด้าโพนี่คุณผู้ชมหลายท่านก็ติดตามการเมืองก็จะรู้นะครับแล้วก็อาจารย์ได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่คนภาคใต้จะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงเวลาวันที่ 18 ถึง 24 พฤศจิกายนซึ่งมันคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ฝนมันกำลังเข้ามาแล้วน้ำกำลังจะท่วมใช่ไหมฮะในวันที่ 21 22 พฤศจิกายนท้ายๆแล้วซึ่งอาจารย์ไปเห็นบางอย่างตัวเลขบางอย่างที่น่าสนใจซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะได้วิเคราะห์กันเพิ่มเติมแต่อยากให้คุณผู้ชมนะฮะช่วยกันโหวตหน่อยครับเราถามคุณผู้ชมแบบตรงไปตรงมาเลยถามว่าจากกรณีน้ำท่วมก็คือน้ำท่วมหาดใหญ่นี่แหละน้ำท่วมภาคใต้ทั้งหมดนี่แหละครับหลายจังหวัดไม่ใช่แค่เราอย่าไปพูดถึงสงขลาอย่างเดียวนะจังหวัดเดียวมันมีอีกหลายจังหวัดที่โดนนะประมาณ9จังหวัดนะรวมๆกันแล้วเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องภาคใต้แต่เราถามท่านว่าคุณคิดว่ารัฐล้มเหลวจริงหรือไม่ไอ้คำว่าล้มเหลวเนี่ยต้องตีความก่อนนะฮะเราทำไมถึงใช้คำนี้เราใช้คำนี้ล้อมาจากที่คุณชาดาไทเศรษฐ์พูดแต่ถ้ารัฐล้มเหลวจริงๆตามความหมายจริงๆคือ fail state fail state อาจารย์2ท่านก็อธิบายในช่วงของทีวีไปแล้วก็คือมีไม่สามารถที่จะบริหารจัดการอะไรได้เลยความหมายคือมีอำนาจในมือแต่คือไม่มีใครฟังแล้วอะเหมือนบางประเทศที่มันเพิ่งเกิดขึ้นอย่างทิเบตอย่างนี้ไม่ใช่ทิเบตโทษทีเนปาลอย่างนี้เป็นต้นคือแบบมันรัฐล้มเหลวเราไม่ได้ล้มเหลวอย่างนั้นแต่ความหมายคือล้มบกพร่องในการบริหารจัดงานแต่เราใช้คำนี้เพื่อล้อกับสิ่งที่คุณชาดาพูดคุณคิดว่ารัฐบาลบกพร่องในการบริหารจัดการหรือเปล่าผมใช้คำนี้จะได้ไม่ต้องสับสนนะครับจริงไม่จริงไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะผมอยากทราบว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรขออภัยที่พิธีกรพูดมากนะครับเพราะพิธีกรต้องพูดนะครับพิธีกรไม่พูด รายการคงดำเนินก่อนต่ำไม่ได้นะขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาจะพยายามพูดน้อยๆนะครับ อาจารย์ผมไม่พูดละอาจารย์ต่อเลย อาจารย์สุวิชาโพลของอาจารย์ครับที่อาจารย์บอกว่าไปเจอตัวเลขที่น่าสนใจใช่ไหมฮะในช่วงวันที่ 21 พฤศจิกายนแล้วก็เข้ามา21แล้วก็มาต่อ24อาจารย์ช่วยขยายเพิ่มเติมว่าสิ่งที่อาจารย์เจอคืออะไรครับ21วันศุกร์จากนั้นเสาร์อาทิตย์เราไม่เก็บข้อมูลออฟฟิศปิดนะครับนะช่วงเสาร์อาทิตย์น้ำก็มาเยอะมากมาวันจันทร์24เนี่ยก็มีการประกาศอพยพเริ่มหนักแล้วแต่ยังไม่ใช่วันที่มีดราม่าอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าวันที่23เนี่ยนายกก็ไปลงพื้นที่เนาะแล้วก็24ก็คนเริ่มประกาศอพยพแล้วนะครับจากนั้นเราก็24เราก็ปิดการเก็บข้อมูลผมก็เลยเอาคะแนนมาดูเปรียบเทียบระหว่างวันที่21วันศุกร์กับวันที่24วันศุกร์เก็บเสร็จคะแนนเป็นยังไง24เก็บเสร็จคะแนนเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงไหมแตกต่างไหมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเก็บเรายังขาดอยู่ประมาณ300จาก 2,000 เนี่ยเราขาดประมาณ300กว่า300กว่าปกติคะแนนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนละมันจะค่อยคงที่แต่เปลี่ยนแค่แบบทศนิยมเล็กๆน้อยๆนอกจากมีอะไรใหญ่ๆตูมขึ้นมาซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วในเดียวกันกลุ่มคนที่เราเก็บขาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนรุ่นใหม่18ถึง35ที่ว่ายังขาดอยู่เราก็ต้องเก็บกลุ่มนี้เพิ่มเติมกับกลุ่ม60ขึ้นที่ยังขาดอยู่ก็ต้องเก็บเพิ่มเติมที่เหลือเนี่ยก็โอเคก็คือพอละนะครับทีนี้พอผมไปดูคะแนนคนพบอย่างหนึ่งคนที่บอกว่าไม่เลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีเลยมันพุ่งจาก30เป็น32คือขึ้นมา 1.84 อันที่1ถือว่าเยอะไหมอันที่1ก็ถือว่าเยอะมากมีนัยยะสำหรับ300หน่วยตัวอย่างเนี่ย300กว่าหน่วยตัวอย่างเนี่ยนะครับนะที่สำคัญครับโอเคคุณอภิสิทธิ์กับคุณเท้งอาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยไม่มากหลักทศนิยม0กว่าจุดกว่านิดๆแต่คุณอนุทินครับคะแนนเมื่อวันที่21เนี่ยมันอยู่ที่ 16%แน่นอนรุ่นเด็กๆอาจจะไม่โหวตให้คุณอนุทินแต่มันคงต้องมีหลุดมาบ้างนะครับนะรุ่นผู้ใหญ่ก็น่าจะโหวตให้คุณอนุทินบ้างแต่กลับกลายเป็นว่าจากวันที่
21 ที่คุณอนุทินมี 16.62%มันเหลือ 15.40% ในวันที่ 24 คือหล่นลงไป 1.22 ช่วงเวลาเพียงแค่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็เก็บต่อ มันเห็นภาพชัดเจนว่านี่ขนาดวันแรกนะครับขนาดแค่ 24 นะยังลง 1 กว่าคิดดูภาพถ้าผมเก็บต่อ 25 26 27 28 ช่วงร้อนแรงเลยนะ ช่วงฮอตเลยช่วงคอมเมนต์ปี๊ดทะลุเลยอ่ะคำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมเชื่อนะครับว่าน่าจะลงอีกประมาณ 2-3% นะครับในของคุณอนุทิน แต่แน่นอนนั่นก็ไม่ได้เพราะว่าลงแล้วมันจะไม่ขึ้นเนาะก็อย่างที่บอกตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กระบวนการเยียวยาฟื้นฟูช่วยเหลือทั้งหลายถ้าทำได้ดี มันก็อาจจะตีกลับมาแต่การกลับตีกลับมาเนี่ยผมขอให้นิดนึงคือมันคงไม่สามารถตีกลับมาแบบทั้งหมดหรอกมันจะมีคนที่โกรธจนปรี๊ดเนี่ยไม่กลับมาแล้วชีวิตนี้มันต้องมีอยู่บ้างนะครับแต่ทั้งนั้นก็โอเคก็คงอาจจะต้องไปเอาคะแนนจากตรงอื่นแทนเช่นไอ้คนละครึ่งพัสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตามมาแต่เป็นว่าถามว่ามีคนถามว่ามีผลไหมผมตอบได้คำเดียวครับมีผลที่ขนาดผมยังไม่เก็บต่อยังลงไป1 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยและมีผลอันนี้มีผลโดยตรงต่อตัวคุณอนุทินมากกว่าตัวพรรคเพราะพรรคลงมาไม่ถึง 1% จาก2วันนี้แต่พุ่งไปที่คุณอนุทินเต็มที่เลยพุ่งเป้าไปที่นายกอะเนาะใช่ครับแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยครับผมคือคนเดียวกันครับผมมีนัยสำคัญอาจารย์เก็บอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่นะจะมีผลอีกเมื่อไหร่นะที่เดี๋ยวเราจะมีการเก็บคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่4ทับ68ครั้งสุดท้ายของปีนี้ละเราจะเริ่มเก็บวันที่8ธันวาแล้วจะออกผลวันที่14ธันวาซึ่งนั้นเก็บทั้งประเทศรวมทั้งภาคใต้ด้วยแล้วเดี๋ยวตอนถอดข้อมูลภาคใต้มาดูเดี๋ยวจะเห็นเองว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอันนี้ที่เราพูดคุยกันอยู่คุณผู้ชมครับย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือภาคใต้อันนี้ภาคใต้ล้วนๆไม่มีภาคอื่นเลยภาคใต้ล้วนๆเลยครับอาจารย์มันวิชิตจะเสริมจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลนี้ไหมน่าสนใจนะสิ่งที่อาจารย์สุวิชาพูดแล้วมันเห็นอะไรบางอย่างนะว่าประชาชนเขาก็ตามการเมืองตามข่าวสารแล้วก็มันก็สะท้อนออกมาจากโพลนะคือเอางี้ฮะคนหาเช้ากินข้ามเนี่ยสนใจการเมืองมีความรู้ติดตามการเมืองมากขึ้นเขาแต่เอาเคเรื่องรสนิยมการเมืองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เคารพกันได้แต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องปากท้องเรื่องชีวิตเขาเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้คุณทินว่าหลายๆภาคที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญว่ายังไม่สามารถหาบุคคลที่เหมาะสมหรือแม้กระทั่งพรรคการเมืองที่ชอบได้อย่างเงี้ยผมได้คำตอบอย่างนี้จากการพูดคุยหลายๆคนนะไม่ได้ทำโพลนะอันนี้อัดเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวก็ได้คำตอบว่าเพราะซึ่งสิ่งที่อาจารย์ได้คำตอบจะแตกต่างจากที่อาจารย์สุวิชาอธิบายว่าอาจจะเป็นเพราะตอนนี้มันไม่มีใครเหมาะสมแล้วก็ไม่รู้อาจจะเบื่อเลือกอันนี้เบื่อส่วนหนึ่งแต่อะไรรู้ไหมคุณทินผมขออนุญาตแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นคุณผู้ชมฟังนะเชิญฮะคือเพราะทุกพรรคการเมืองหรือหลายพรรคการเมืองมีนักการเมืองสีเทาเดินเข้าพรรคมากเกินไปหมายถึงว่าอ้าวไอ้นี่มันเทานะทำไมไม่จัดการพรรคนี้ก็เทานะทำไมไม่จัดการคือเทามากเทาน้อยมันก็จะเหลืออารมณ์บุคคลนะมันก็เลยคนตั้งคำถามเรื่องภาวะผู้นำทำไมไม่จัดการมีคนอย่างเงี้ยมาปนเปื้อนมาแปลกปลอมในพรรคเนี่ยนะทำไมรับคนอย่างนี้เข้ามาเอาละนักการเมืองอาจจะมองเรื่องยุทธศาสตร์เรื่องตัวเลขคณิตศาสตร์แต่พอคนที่เขาเสพข้อมูลบอกเฮ้ยภาพลักษณ์ไอ้พวกแล้วตกลงเราเหลือใครให้เลือกบ้างได้ไหมเนี่ยนะเทามากเทาน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะคุณทินนะเทานี่มันก็มีหลายรูปแบบไม่เดี๋ยวจะคิดว่าเป็นเทาสแกมเมอร์อย่างเดียวก็เทาในเรื่องพฤติกรรมอย่างอื่นอิทธิพลข่มเหงอะไรต่างๆเข้ามานะครับนะไม่เรียนหนังสือแต่ว่ามาจากครอบครัวที่มีอิทธิพลอะไรเงี้ยคนชาวบ้านเขารู้น่าคิดอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยมันน่าเลือกที่ไหนแล้วเราก็ดูพวกบ้านใหญ่ในท้องถิ่นเนี่ยใช่ไหมขับรถหรูไปชนชาวบ้านเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วคนอย่างนี้มาอาสารับใช้การเมืองแล้วผูกติดกับการเมืองระดับชาติไปด้วยท้องถิ่นไประดับชาติคนมันก็รู้สึกว่ามันก็เกิดความรู้สึกว่าหดหู่นั้นตัวเลขตัวเนี้ยโอกาสที่หลังๆผมก็เชื่อว่าการเลือกตั้งที่คนจะโหวตโนไปโหวตโนเนี่ยไปใช้สิทธิ์ไปรักษาสิทธิ์จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับจนกว่าจะพรรคการเมืองจะเคารพความเห็นว่าแบบรักษาว่าเหมือนการจะคัดใครสักคนเนี่ยต้องหยั่งเสียงนะฮะของความรู้สึกของประชาชนไม่ได้หยั่งเสียงบ้านใหญ่นะบ้านใหญ่ปรับตัวไม่ได้ก็มีเยอะแต่ถ้าบ้านใหญ่รู้สึกว่าต้องถอยละเอาคนในเครือข่ายในตระกูลที่มีภาพลักษณ์มีอะไรต้นทุนที่ว่าใช้ได้ออกมาให้สร้างตัวเองเป็นทางเลือกอย่างเงี้ยการเมืองอย่างนี้จะไปต่อได้
เพราะสีเทามันเยอะนะอันนี้จริงๆจะมากจะน้อยนี่อีกเรื่องหนึ่งชี้หน้าดิพักนี้พักไหนเทามากเทาน้อย หรือไม่มีเทาเลยตอบให้ชื่นใจหน่อยเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขตัวเนี้ยมันมานะครับมันไม่ได้แบบผมว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยด้วยเหตุผลที่ผมได้พูดคุยเว้ยนะแล้วมันก็เลยเจอบททดสอบของผู้นำทางการเมืองว่าถ้าเกิดกรณีลูกพรรคตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยจะดำเนินการอย่างไรนี่คือคำถามหลักที่ประชาชนตั้งคำถามอาจารย์สุวิชาสิ่งที่อาจารย์วันวิชิตวิเคราะห์นี่มันน่าคิดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะผมทำตั้งแต่เรื่องของกัมพูชาคือเราติดตามการเมืองมาหลายเดือนมากแล้วนะครับแล้วก็มีกรณีของนักการเมืองเองก็ดีอาจารย์นักวิชาการบางท่านก็บอกเองก็ดีว่าถ้าเราไม่ระวังเนี่ยอีกหน่อยมันจะกลายเป็นว่าทุนเทาจะเข้ามาอยู่ในการเมืองทั้งหมดความหมายคือทุนเทาจริงๆเราไม่เคยระวังอยู่แล้วใช่โอเคเราไม่เคยเราไม่เคยระวังแต่มันก็บ่งบอกอะไรในบางอย่างที่อาจารย์วันวิชิตพูดนะคือความหมายเขากำลังจะบอกว่าทุนเทามันจะแทรกเข้ามาไม่ใช่จับครับมันเข้ามาแล้วแทรกเข้ามาเลือกคนที่จะมาเป็นตัวแทนประชาชนแล้วเลือกเข้ามาก็คือมาจากทุนเทามันก็เลยจะกลายเป็นอะไรที่เทาๆทั้งหมดจริงๆกระโดดลงมาสู่การเมืองมันก็เทาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าขึ้นอยู่เทาอ่อนเทาเข้มนะเพราะกระโดดไปทางการเมืองเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงไอ้เทาที่แบบผิดกฎหมายนะแต่กระโดดมาทางการเมืองมันเป็นเรื่องผลประโยชน์และอำนาจอ่ะยังไงมันก็เริ่มเทาแล้วแหละกระโดดเข้ามานะครับนะแต่ถ้าพูดถึงทุนเทาที่มันแบบว่าผิดกฎหมายอะไรเงี้ยนะจริงๆขบวนการการคัดสรรของเราเนี่ยเราก็ไม่เคยมีการคัดแยกกันจริงจังมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับนะทุกพรรคมันก็น่าจะคือกันนะครับไม่ว่าพรรคไหนจะเป็นอย่างไรมันก็ต้องมีผสมปนเปกันมาบ้างขึ้นอยู่กับว่าเราให้อำนาจคนเหล่านั้นแค่ไหนหรือเขามีโอกาสถืออำนาจแค่ไหนถ้าเขาเทาไม่รู้ตอนแรกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ารู้ตอนหลังต้องทำยังไงอันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าว่าให้สืบดูทุกคนก่อนลงสมัครโอ้โหไม่ต้องทำหมากินกันแล้วนะมันใช้เวลานานมากกว่าจะหาได้ว่าใครเทาใครไม่เทานะครับมันไม่ใช่แบบเจาะเลือดนะเจาะปุ๊บไอ้ที่มีเครื่องเจาะรุ่น15 วินาทีก็รู้ว่าหมูอะไรอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับฉะนั้นเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็สื่อมวลชนทุกคนก็มีหน้าที่ในการสื่อประวัติแล้วก็ดูว่าคนไหนเป็นไงเทาจริงเทาไม่จริงเทาแค่ไหนเทาออนไลน์เทาถูกกฎเทาแบบไหนก็ไปดูมาจากนั้นก็หาทางจัดการเอานะครับอาจารย์พรรคเพื่อไทยนิดหนึ่งฮะจากโพลต่างๆอาจารย์ในมุมของพรรคเพื่อไทยมันมีตัวเลขสะท้อนอะไรบ้างไหมฮะจากวิกฤตการณ์ตรงนั้นจนถึงมาวันนี้แล้วมันมีโอกาสไหมที่พรรคเพื่อไทยในวิกฤตเนี้ยที่คุณอนุทินกำลังเจออยู่เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีโอกาสที่จะตีตื้นกลับมาจากพรรคเพื่อไทยเขาก็หวังนะคืออย่างนี้เราก็ต้องยอมแล้วว่าตอนนี้คุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยกำลังเรียกว่าสะดุดน้ำท่วมนะครับนะทำให้คะแนนเนี่ยอาจจะหักหัวลงบ้างนะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยก็คงจะมองว่าเป็นโอกาสที่จะโจมตีตอนนี้แล้วแม้กระทั่งโอกาสในการยื่นอภิปรายหรือแม้กระทั่งทำเลือกตั้งตอนนี้ก็คงหวังว่าคะแนนของพรรคภูมิใจไทยที่ลงเนี่ยอาจจะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ประโยชน์ใช่ไหมครับเขาอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าถ้าคิดอีกมุมหนึ่งคนที่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือยังไงก็ได้ประโยชน์มากกว่านะครับเช่นน้ำท่วมกำลังแย่เหมือนคะแนนจะลงแต่ถ้าสมมุติว่าการเยียวยานะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ประชุมครม.ไม่รู้มีผลอะไรบ้างยังไม่ได้อ่านเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวอังคารหน้ามีอีกเกิดมีข้อตกมีอะไรนะเงินเยียวยาสารพัดวิธีการเต็มที่อัดเข้าไปเต็มที่แล้วคิดดูอัดเข้าไปเต็มที่มันไม่เสร็จแค่อาทิตย์2 อาทิตย์นะสมมติประกาศยุบสภาระหว่างการเลือกตั้งก็อัดไปได้เรื่อยคือไม่อัดเพิ่มคือแต่อัดไปแล้วคนก็ทำไปแล้วนายกก็มีหน้าที่แค่ไปขันน็อตให้มันไวขึ้นไม่เอาตามระบบราชการขันน็อตให้มันไวขึ้นให้มันถูกต้องขึ้นให้มันลดความซับซ้อนมากขึ้นให้มันทั่วถึงมากขึ้นคะแนนมันก็มาฉะนั้นพรรคเพื่อไทยก็อาจจะต้องมองว่าเฮ้ยถ้างั้นถ้ายุบตอนนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะก็ใช่ว่าจะดีแต่เป็นว่าพรรคเพื่อไทยก็คงจะมองจังหวะผมว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้สิ่งที่ควรทำอันแรกเลยคือหยุดเลือดไหลก่อนโอเคแหมพูดจะเห็นภาพเลยหยุดเลือดไหลก่อนไม่ต้องทำอะไรเลยหยุดเลือดไหลก่อนต้องการันตีได้ว่าไอ้ผ้าก๊อซที่แปะแผลเนี่ยมันจะเอาอยู่ไอ้คำว่าเอาอยู่กลายเป็นคำแสลงเลยนะอาจารย์ผ้าก๊อซเนี่ยอาจจะต้องหนานิดนึงนะผ้าก๊อซนะครับนะต้องแปะให้มันเอาอยู่ให้ได้
อย่าให้เลือดไหลอันขั้นที่1ก่อนเลยหลังจากนั้นแล้วเมื่อสู่สนามเลือกตั้งใครชนะใครแพ้ค่อยว่ากันในอนาคตเพราะถ้าขืนปล่อยให้เลือดไหลเรื่อยๆมันดาวลงเรื่อยอาจารย์คิดว่าพรรคเพื่อไทยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมฮะในวันนี้ โอเคมาถึงประเด็น เดี๋ยวผ นี้ มจะได้ถามอาจารย์วันวิชิตทั้งหมดเหมือนกันนะคำถามคล้ายๆกันอาจารย์วิเคราะห์ในมุม โอเคผมว่าตอนแรกเขาคงวางแผนจะยื่นนะครับนะแต่เผอิญได้ข่าวว่าทางพรรคประชาชนก็ไปเจรจาบอกให้ยื่นหลังจากผ่านวาระ3ไปก่อนดีไหมทางพรรคเพื่อไทยตอนแรกก็ยึกยักเอาไงดี แต่ล่าสุดวันนี้คุณจตุรนต์ฉายแสงก็ออกมาพูดว่าควรจะต้องรอผ่านไปก่อนเรียบร้อยแล้วคงไปยุบเอาตอนนู้นเลยก็คือ3 มกราตามที่ตกลงไว้พูดง่ายคือคุณจะพยายามจะบอกว่าอย่าไปยื่นเลยให้เป็นไปตามแผนแล้วกันแล้วรอไป31 มกราเลยทุกอย่างจะได้ไปเป็นตามนั้นซึ่งผมไม่มั่นใจว่าคุณจตุรงค์มาพูดเนี่ยถามคนในพรรคหรือยังนะครับเพราะแกชอบพูดอะไรทะลุกลางป้องออกมาเสมอนะครับนะทีนี้คำถามคือว่าแล้วพรรคภูมิใจไทยจะคิดยังไงมันต้องถามคนที่มีอำนาจยุบจะคิดยังไงนะครับสมมุติว่าถ้าจะรอวาระ3เสร็จสิ้นสีส้มบอกว่าให้รอวาระ3ก่อนแล้วเดี๋ยวภูมิใจไทยทำอะไรก็ได้แปลว่าอะไรแปลว่าเรือถึงฝั่งจะถีบหัวเรือส่งใช่ไหมสีน้ำเงินต้องนั่งคิดแล้วเมื่อเรือถึงฝั่งสีส้มกระโดดลงจากเรือสีน้ำเงินจะไม่ได้ลงเรือถีบหัวเรือออกไปเลยถามว่าสีน้ำเงินจะยอมไหมถึงสถานการณ์แบบนั้นผมเชื่อว่าผู้นำจิตวิญญาณที่อยู่แถวสนามฟุตบอลเนี่ยชอบใส่กางเกงขาสั้นน่าจะเข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเขาถีบหัวเรือส่งแน่2ถ้าถึงจุดที่เรียกว่าวาระ3รัฐธรรมนูญเกิดสวไม่ให้ล่ะไม่ผ่านใครโดนด่าแน่นอนย้อนกลับมาสีน้ำเงินเพราะว่าคนในสังคมมันเกิดข้อสงสัยมานานแล้วว่าที่เขาชอบเรียกสวสีน้ำเงินน่ะข้อสงสัยมานานแล้วซึ่งความจริงเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตแต่ว่านี่คือข้อสงสัยพรรคภูมิใจไทยโดนด่าใช่ไหมถึงแม้จะบอกว่าเพราะโดนด่าแล้วไม่แค่สีส้มก็จะด่าว่าสีส้มเขามีความหวังว่าสีน้ำเงินจะช่วยบอกสวว่าช่วยโหวตพอยใช่เพราะพรรคประชาชนตัวแทนเคยมาแม้แต่คุณเท้งก็เคยพูดในรายการเหมือนกันนะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหน้าที่ของพรรคภูมิใจไทยที่ต้องไปคุยกับสวภูมิใจไทยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยสวไม่ใช่ของผมเขาเป็นอิสระแม้ว่าจะโดนอะไรก็ตามฉะนั้นคำถามคือถ้ารอถึงวันนั้นเขาก็โดนด่าใช่ไหมอันที่2ยังไงก็โดนด่าอันที่3พรรคเพื่อไทยขยับไม่ว่าขยับตอนไหนจะยื่นไปเขาก็ยุบเลยเขาไม่กลัวโดนด่าจากการอภิปรายในสภาแต่เพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงมันก็อยู่ไม่ได้ยุบก่อนทีนี้ถามว่ายุบแล้วเนี่ยจะโดนสีส้มว่าไงว่าเฮ้ยเนี่ยเบรกคำสัญญาเบรก MOA เหมือนกับอะไรนะครับตบัดสัตว์เหมือนกับที่สีแดงเคยโดนตัวอย่างมันมีแล้วสีแดงตบัดสัตว์กับสีส้มคะแนนมันลงไปแค่ 5%ตามโพลที่ผมเห็นนะตามตัวเลขที่ผมเห็นนะจาก29มันลดไป 5% จากนั้นพออัดเงินหมื่นเข้าไป2กลุ่มอะไรนะคนพิการเปราะบางแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุมันคืนน่ะคะแนนมันคืนคำถามคือน้ำเงินต้องแคร์ไหมอันที่1 2คนที่ได้ด่าน้ำเงินคือใครคนด่าน้ำเงินว่าตบาสัตว์คือสีแดงคือสีส้มแฟนคลับของ2สีนี้คำถามแฟนคลับ2สีนี้เขาจะเลือกสีน้ำเงินไหมยังไงเขาไม่เลือกจะต้องแคร์ทำไมในเมื่อคนไม่เลือกเราด่าเราอ่ะเขาต้องบาลานซ์ครับบาลานซ์ทางการเมืองว่าอะไรที่เหมาะสมที่สุดมันคือการบาลานซ์ทางการเมืองผมคิดได้คนที่อยู่สนามฟุตบอลใส่กางเกงขาสั้นทุกวันเนี่ยเขาก็คิดได้เหมือนกันดีไม่ดีคิดได้ดีกว่าผมอีกเพราะเขาเป็นปรมาจารย์ด้านนี้โอเคผมไม่รู้ว่าใครนะผมไม่รู้ว่าใครแต่อาจารย์คุณผู้ชมไปคิดเอาเองอาจารย์วิเคราะห์แบบนี้อาจารย์วิชิตคำถามเดียวกันเลยเพื่อไทยก่อนนะเห็นด้วยนะครับว่าเพื่อไทยต้องหยุดเลื่อนไหลแล้วก็ผมคิดว่ายังไงซะผมเพิ่งเห็นข่าวนะครับที่ว่ามีอาจารย์ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ลูกชายอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นหลานคุณทักษิณนะยังไงซะภาพต้องมีแปะป้ายที่ว่าต้องแย่ขาข้างหนึ่งว่าต้องมีคุณในเครือข่ายตระกูลชินวัตรแม้ว่าจะเป็นนามสกุลวงศ์สวัสดิ์ก็ตามเนี่ยให้อยู่พรรคเพื่อไทยเพราะว่าการใช้ภาพอย่างนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ถ้าสมมติมาจริงอย่าลืมนะครับว่านักวิชาการมาเล่นการเมืองผมอย่างเงี้ยตอนนี้มีตำแหน่งทางการเมืองอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นการเปิดมิติอย่างหนึ่งที่ว่าถ้านักการเมืองมีภาพแบบนักวิชาการมาเล่นการเมืองอย่างเต็มตัวอย่างกรณีของอย่างถ้าสมมติอาจารย์ยศนันท์มานะ
ก็อย่างหนึ่งภาพจะดูดีกว่าคุณแพทองทานเพราะหนึ่งมีประสบการณ์ บริหารมหาลัยรัฐระดับชั้นนำของประเทศ แล้วก็เข้าใจว่าตัวอาจารย์ยศนันท์เนี่ยเป็นเหมือนได้รางวัลพวกนักวิจัยนักอะไรต่างประมาณอย่างเงี้ยคือมีผลงานมีความสำเร็จในอาชีพของตัวเองมาก่อนแล้วก็เป็นรองอธิการบดีตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าถ้าความสำเร็จที่ไม่ได้มาจากนามสกุลมาจากด้วยความสามารถตัวเองเนี่ยก็น่าจะเป็นใบเบิกทางได้ที่พรรคเพื่อไทยจะไปอธิบายประกอบ แต่ถามว่าเสียงเนี่ยแน่นอนย่อมไม่เทียบเท่าด้วยความเป็นนามสกุลชินวัตรแต่ความเป็นชินวัตรที่เป็นเครือข่ายตรงเนี้ยก็ยังสามารถจะรักษาองค์คาพยพก้อนนี้ไว้ได้จะมากอย่างน้อยอีกเรื่องหนึ่งคือสังคมต้องรู้จักมากกว่านี้นะครับในวงวิชาการเราอาจจะรู้คุ้นรายชื่อท่านมาระดับหนึ่งแต่ว่าประชาชนไม่รู้ดังนั้นก็ต้องใช้เวลาดังนั้นกระบวนการเนี่ยเมื่อมานั่งถึงว่าถ้าพรรคเพื่อไทยหรือฝ่ายค้านจะยื่นวันที่12อะไรเงี้ยผมไม่เห็นด้วยนะครับหรือไม่คิดว่าเขาจะยื่นอาจารย์คิดว่าเขาจะไม่ยื่นยุบสภาเขาไม่ยื่นอยู่แล้วเพราะอะไรฮะอาจารย์มันมีเรื่องเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมมันทำให้ที่หาดใหญ่มันพัดอารมณ์คนรู้สึกว่าถ้าภูมิใจไทยจะยุบหนีการแก้ปัญหาใช่ไหมจะโดนตราหน้าใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อเข้าสู่แล้วขณะเดียวกันฝ่ายค้านไปยื่นยุบกับเขากำลังแก้ปัญหาเหมือนไปแกล้งเขาอย่างนี้ไปแก้เพราะอะไรนักการเมืองก็จะอ้างว่าไม่สามารถใช้อำนาจเต็มที่ในการไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้อันนี้เป็นข้ออ้างนะจริงไม่จริงอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไปแจกของในครั้งนี้ร้องกันระนาวเลยว่าไม่สามารถเดี๋ยวกฎหมายการเลือกตั้งทำงานอย่างเข้มข้นซึ่งอาจารย์พี่เอกปริญญาเทวานิมิตรกุลบอกเฮ้ยไอ้เงี้ยนายกคำร้องได้เพราะว่าคนเดือดร้อนจริงๆแต่ถ้าสมมุติกกต.ดันเป็นเปาบุญจิ้นแบบเที่ยงแบบมาทันทีแบบไม่ได้เลยแล้วประกอบกับว่าธันวาไปถึงเดือนมกราเนี่ยช่วงเทศกาลอีกไปเฉลิมฉลองอีกไปโผล่หน้าแต่ไม่มีของอะไรไปให้ประชาชนโดนด่าอีกอันนี้ไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอันนี้มองเรื่องมิติทางการเมืองนะครับแต่ถ้าเรื่องการสมประโยชน์เนี่ยการแก้ปัญหาได้ไม่ได้เยียวยาสำเร็จคือให้รัฐบาลได้เยียวยาประชาชนก่อนมันคงไม่100%หรอกอาจจะได้อะไรความรู้สึกดีขึ้นมาบ้างส่วนฝ่ายค้านก็ใช้จังหวะนี้ถ้าเขาเยียวยาไม่สำเร็จก็ด่าต่อไปวิจารณ์ต่อไปในขณะเดียวกันที่อาจจะเห็นต่างกับพี่สุวิชาอย่างเรื่องประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับวาระ 3ผมเนี่ยมองว่าถ้ามองว่าสมมตินะวุฒิสมาชิกโหวตให้แล้วไปวัดวาหน้างานเลยเพราะการทำประชามติได้จริงเนี่ยต่างฝ่ายต่างรณรงค์ว่าจะเก็บหรือจะแก้ได้มันไม่มีใครข้อห้ามแล้วในรอบเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังมีประโยชน์รัฐธรรมนูญนี้ยังแบบมีปัญหา1 2 4ต่างฝ่ายต่างตอนเนี้ยมันเผชิญหน้ากันได้แล้วและโจทย์เนี่ยมันก็ต้องเป็นวัดความรู้สึกประชาชนว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหนว่ารัฐธรรมนูญจะต้องแก้หรือจะต้องเก็บไว้ซึ่งความยากอย่างที่พี่สุวิชาเคยพูดมาก่อนอันนี้คือ1จำนวนของประชาชนที่มีสิทธิ์ทำประชามติหรือมีสิทธิการเลือกตั้งนั่นแหละนะจะเห็นด้วยต่อการแก้ไขก็ต่อเมื่อผู้ที่มาใช้สิทธิ์นะต้องเกิน1/10เห็นชอบของผู้ออกมาใช้สิทธิ์สมมุติ10 ล้านคนนะวันนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจริง10 ล้านคนแล้วต้อง5 ล้านคนเป็นอย่างน้อยต้องเห็นชอบต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญดังนั้นเท่ากับว่าตัวสวตัว MOA เนี่ยมีผลแค่ตรงนี้ส่วนจะผ่านไม่ผ่านก็เป็นเรื่องนึงอีกเรื่องประชาชนเป็นคนใช่ก็เป็นการซื้อเวลาว่าไปวัดดวงแต่ถ้าอย่างอันนี้จะเห็นด้วยกลับมาที่พี่สุวิชาถ้าไม่ต้องการให้แก้เลยนะตัดปัญหาไม่ต้องการเผชิญความเสี่ยงอย่างนั้นก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะรับผลกระทบดังนั้นถ้าไม่นำไปสู่กระบวนการถึงผลักดันถึงวาระ 3ได้เลยนะพรรคประชาชนจะได้คะแนนแบบพุ่งกระโดดในแง่ของว่าเฮ้ยเนี่ยอาจจะถูกตำหนิว่าถูกหลอกอะไรก็แล้วแต่ภูมิใจไทยหรือรัฐบาลจะหลีกเลี่ยงถูกมองไม่ได้ว่าไปเบี้ยวเขานะครับไอ้เนี่ยมันมองคิดอย่างละเอียดได้แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับว่าประเด็นถ้ากรณีภูมิใจไทยจะอ้างอธิบายว่าประเด็นเนื้อหาของการแก้ไขคืออะไรแต่ถ้าสมมติว่าไม่ไปแตะในสิ่งที่เขาร้องขอกันนะเห็นชอบขอให้แก้อะไรบางส่วนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วไปวัดวาหน้างานไอ้เงี้ยมันก็จะดึงระยะเวลาในระดับหนึ่งดังนั้นผมคิดว่าการยุบสภาถ้าสมมติว่าถึง31 มกราได้และหรือจะมีเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่าถ้าถึงตอนนั้นประชาชนก็จะมีความรู้สึกก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งต่อการเมืองในขณะนี้แต่ว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเพราะว่า1ต่างฝ่ายพรรคเพื่อไทยต้องการฟื้น
แบรนด์ตัวเองให้คนรู้จักให้เยอะๆ หยุดเลือดไหลด้วย หยุดเลือดไหลด้วย ประชาชนก็หมายมั่นปั้นมือดูเรื่องวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับส่วนภูมิใจไทยหรือรัฐบาลก็ต้องไปมุ่งหน้าในการที่จะต้องแก้ปัญหาที่ค้างการเยียวยาหรือนโยบายทางเศรษฐกิจคนละครึ่ง plus เวอร์ชั่นต่อไปอย่างเงี้ยให้มันได้คะแนนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมีคำถามที่ถามอาจารย์สุวิชาว่าไม่แน่ใจว่าทางโพลมีสะท้อนหรือเปล่าก็คือพรรคประชาชนนะฮะตั้งแต่วันที่มีการยกมือให้กับคุณอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรีจนมาถึงวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์เตรียมข้อมูลนะฮะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้อาจารย์วันวิชิตวิเคราะห์กันนิดนึงสร้างเสียงฮือฮาเพราะว่าจริงๆท่านนี้ก็มานั่งในรายการหลายรอบนะฮะเสแมว ครับ ท่านพลโทพระดอนพัฒนาถาบุตรนะครับอดีตเลขาธิการสมชก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านนี้ฮะคนที่อยู่ตรงกลางที่ใส่แว่นสูงโอ้โหจริงๆซ้ายมือสุดก็สูงเหมือนกันนะฮะคนกลางเนี่ยคนกลางเนี่ยครับก็คือเสแมวกลายเป็นว่าในช่วงหลังๆนะตั้งแต่สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยท่านก็มาออกรายการหลายๆรายการแล้วก็มาวิเคราะห์กันแล้วก็อย่างน่าฟังเลยนะครับปรากฏว่าตอนนี้เปิดตัวกับคุณหญิงสุดารัตน์ครับพรรคไทยสร้างไทยครับอันนี้ฮือฮาเลยนะฮะเสแมวชัดเจนมาอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์อาจารย์มองตรงนี้ยังไงผม เป็นแมกเนตได้ไหมคุณพารดอนพัฒนาถาบุตรเสแมวผมคิดว่าที่พี่แมวเลือกนะครับที่จะไปทำงานทางการเมืองกับพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยคือเป็นการสร้างสมดุลในจุดยืนทางการเมืองตัวเองยังไงคือหนึ่งพี่แมวเนี่ยมีความคิดเป็นนายทหารที่มีความคิดเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยเป็นนายทหารประชาธิปไตยนะผมพูดเลยนะครับว่ามุมมองทัศนคติแล้วก็ความห่วงใยชาติบ้านเมืองในเรื่องมิติความมั่นคงเนี่ยคือเอาจริงๆถ้าสมมุติว่าท่านได้เป็นสสหรือในรูปแบบของการเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัวเนี่ยไทยสร้างไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยคือเราไม่เคยเห็นนักการเมืองที่มีความเข้าใจองค์ความรู้ด้านความมั่นคงอย่างเป็นระบบส่วนมากเป็นโควต้าคนนอกที่มาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรืออะไรก็แต่รองนายกฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะมาจากข้างนอกแต่ว่าที่มาจากถ้าสมมติมาจากระบบการเลือกตั้งด้วยระบบประชาธิปไตยเนี่ยควรส่งเสริมยิ่งในพลเนี่ยพลเอกพลโทเนี่ยมาเล่นการเมืองเนี่ยให้เขาเข้ารบเวทีประชาธิปไตยมาเล่นในอย่างเงี้ยควรสนับสนุน2การเลือกไทยสร้างไทยเนี่ยจับสมดุลภาพลิเบอรัลได้นะครับแล้วก็มีจุดยืนที่ว่าไม่สร้างความอะไรทำให้พี่แมวต้องคิดมากอยู่สมดุลกับตัวเองเนี่ยเหมาะสม3คุณหญิงสุดารัตน์ก็เปรียบเสมือนหิ่งห้อยทางการเมืองมีแสงในตัวหิ่งห้อยเนี่ยใครก็อยากไปดูถูกไหมฮะเวลาเราไปอัมพวาเนี่ยต้องไปดูหิ่งห้อยนะจับต้องได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าหิ่งห้อยในทางการเมืองเนี่ยแน่นอนคนก็รู้สึกว่ามีไม่ได้เป็นอะไรเป็นเครื่องประดับหรือในเรื่องของฉากกระทัดทางการเมืองนะแต่หมายว่ามีแสงในทางการเมืองที่ทำให้ทุกคนมองว่าต้องจับตามองดังนั้นการยกเครื่องรอบนี้ไทยสร้างไทยรอบนี้นะได้ตัวบุคคลเข้ามาเนี่ยดีกว่าเวอร์ชั่นปี66ที่ไทยสร้างไทยตอนนั้นนะครับแสดงว่าคุณหญิงก็มีอะไรยังมีเครือข่ายนะฮะยังมีเครดิตที่สามารถประติดประต่อเชื่อมคนนั้นคนนี้มาได้ดังนั้นผมเห็นด้วยอย่างกรณีพี่แมวสนับสนุนนะครับอย่างอินฟลูเอนเซอร์ท่านก็เป็นนักวิชาการนักการทหารที่มาให้ข้อมูลดังนั้นผมว่าเป็นเรื่องปกติแล้วควรจะส่งเสริมกันด้วยว่าอย่างเงี้ยถ้าเข้าสู่วงจรทางการเมืองด้วยกระบวนการที่ตรงไปตรงมาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนั่นเป็นรสนิยมทางการเมืองจุดยืนคือต้องเคารพว่านี่คือจุดสมดุลที่เหมาะสมที่ผมเชื่อว่าพี่แมวเลือกแล้วได้กั่นกรองแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเสแมวจะเป็นเลขาสมชในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมทีมงานช่วยตรวจสอบน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมอาจารย์สุวิชาจะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเสแมวหน่อยไหมฮะเสียดายเสียดายเรื่องอะไรผมอุตส่าห์อีก2 ปีผมจะเกษียณกับว่าจะชวนเสแมวเดินสายคอมเมนต์ทุกพรรคเดินสายคอมเมนต์ทุกพรรคเลยเลยอดเลยว่าจะชวนพี่แมวเดินสายคอมเมนต์ไปตามสถานีต่างๆคอมเมนต์ทุกพรรคนั่นคือเป้าหมายอาจารย์นะฮะใช่2 ปีเกษียณแล้วนี่ไงเดี๋ยวจะได้เดินสายคอมเมนต์ทุกพรรคอันนี้อาจารย์พูดจริงใช่ไหมจริงแต่ว่าจะชวนพี่เพราะว่าจะชวนอาจารย์วิชิตก็ไม่ได้เก่งตั้งหลายปีกว่าจะเกษียณพี่แมวดีกว่าแกเกษียณแล้วไปด้วยกันได้จะคอมเมนต์ทุกพรรคเลยใช่ไหมไม่ได้สังกัดพรรคไหนนะไม่สังกัดพรรคไหนจัดเต็มแต่มีบางคนพวกแกอยู่เนี่ยก็คุณหญิงหน่อยเนี่ยแกก็ไม่คอมเมนต์คุณหญิงหน่อยละหมดสนุกเลยโอเคแต่
อาจารย์บอกว่าคอมเมนต์ทุกพักปรากฏว่ามีคุณผู้ชมบางท่านที่เขาเขียนมาบอกเนี่ยอาจารย์สุวิชาจริงๆเนี่ยเป็นสีส้ม ว่าไปนู่น ไม่รู้ใช่หรือไม่ยังไงก็เลยกลายเป็นประเด็นสีส้มผมก็เลยถามสีส้มแล้วละกันอาจารย์ฮะลิงก์กันนิดนึงนะครับว่าอาจารย์เก็บข้อมูลสถิติต่างๆ แสดงคนคอมเมนต์เนี่ยไม่รู้จักผมเลยจัง ไม่รู้เขาหมายถึงเขาบอกอาจารย์คนที่สีส้มผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์นี่มาในช่วงจังหวะที่อาจารย์ ผมกับพี่สุวิชาเนี่ยเหมือนกันคือผมเลือกตั้งครั้งแรกผมเลือกประชาธิปัตย์เนี่ยประชาธิปัตย์เดี๋ยวผมเฉลยให้เลย ใครๆก็รู้นะผมว่าสื่อทุกแห่งเขาก็รู้ชั่วชีวิตนี้ผมเลือกอยู่สีเดียว ประชาธิปัตย์ ต่อว่าถึงแม้ว่าเป็นช่วงที่หัวหน้าพรรคที่เลือกไปร้องไห้ไปก็ตาม โอเค นะครับนะ โอเคอันนี้ชัดเจน ไม่เป็นไรนี่สามารถมันสิทธิส่วนบุคคลไม่มี โอเค ปัญหาแต่เราพูดถึงเรื่องของสถิติของพรรคประชาชนกันหน่อย พรรคประชาชนเนี่ยเอาตั้งแต่ตอนคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสนะครับเมื่อตอนเดือนกันยาที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าคะแนนพรรคประชาชนเนี่ยหล่นจาก 46จากมิถุนาเนี่ยมากันยาจาก 16 เหลือ 33หล่นจากอะไรครับหนึ่งอาจจะหล่นจากกรณีเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเขาลบกันอยู่มีสสปากเสียพรรคประชาชนไปว่าทหารอันนี้ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองหล่นจากการอุ้มคุณอนุทินเข้ามาเป็นนายกเพราะมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เกิดรู้สึกว่าไม่พอใจก็ถอนออกมาไม่พอใจว่าเฮ้ยไปอุ้มคุณอนุทินได้ไงอะไรไงทำไมเราไม่เข้าร่วมรัฐบาลอะไรหรือก็แล้วแต่มันมีเกิดจากผมเชื่อว่าเกิดจาก2 ส่วนเนี่ยจาก46เนี่ยมันหล่นมา33ซึ่งมันอาจจะมีจากหลายเหตุผลนะอาจจะไม่ใช่แค่เหตุผลแค่นี้แต่ถ้าถามผมว่าไอ้ที่หล่นเนี่ยไปไหนแน่นอนคนFC พรรค FC ของพรรคประชาชนนะที่เลือกประชาชนเมื่อตอนนั้นก็เป็นก้าวไกลปี66ใช่ไหมที่เลือกก้าวไกลเมื่อปี66เนี่ยนะครับนะแน่นอน 65% ก็ยังเลือกพรรคประชาชนอยู่มี 12% ก็บอกนั้นไม่ขอเลือกใครละขอนั่งนิ่งๆถอยออกมาก่อนมี 4% ไปให้พรรคเพื่อไทยแต่ก็มีอีก 8%เปลี่ยนใจไปให้พรรคภูมิใจไทยเลยคืออาจจะเป็นว่าอาจจะแบบว่านั้นคือไม่ชอบแล้วพรรคนี้เพราะเนื่องจากไปผมว่าคนที่หันไปเลือกภูมิใจไทยนะอาจจะไม่พอใจพรรคประชาชนจากกรณีเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็เลยหันไปเลือกพรรคภูมิใจไทยนะส่วนคนที่หันไปเลือกพรรคเพื่อไทยก็ไม่แน่ใจว่าไม่พอใจกรณีเลือกคุณอนุทินขึ้นมาเป็นนายกหรือเปล่าแต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากคันที่ว่าไปอยู่ตรงไอ้โนปาร์ตี้ไม่เลือกใครเลยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นจากการสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสรอบ3/68ซึ่งเดี๋ยวรอบใหม่เนี่ยจะมาเร็วๆนี้เดี๋ยวเราก็ดูกันว่าใครขึ้นใครลงบ้างอาจารย์คาดการณ์ไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับพรรคประชาชนในรอบสุดท้ายนี้โอ้คาดการณ์ยากมากคาดการณ์ยากมากไม่อยากจะคาดการณ์นะเพราะคาดการณ์ยากมากเพราะว่าในช่วง3 เดือนที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นอาจจะได้พรรคคะแนนขึ้นก็ได้ถึงบางจุดกับพรรคคะแนนลงผมให้ดูข้อเรื่องหนึ่งซึ่งทำให้พรรคประชาชนเนี่ยเรียกว่ามียุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดเขาพรรคประชาชนโดนปัญหาเรื่องของกระแสชาตินิยมกดพรรคไว้ในช่วงเหตุการณ์ชายแดนทางกัมพูชาใช่ไหมพอเหตุการณ์ผ่านมาระยะหนึ่งพรรคก็พยายามที่จะไหมครับกดกระแสชาตินิยมลงมาก็ต้องหาเป้าหมายในการโจมตีผิดคนครับไปโจมตีคุณกันจอมพลังซึ่งกระแสกำลังขึ้นพอโจมตีคุณกันจอมพลังพับก็มีคนถามเอ้าช่วงเขาเกิดเหตุการณ์เนี่ยคุณไปไหนมาคนเข้าไปช่วยชายแดนกันอย่างเงี้ยคุณไปว่าเขาได้ไงกลับไปว่ากระแสมันตีกลับตอนนั้นผมไม่ได้เก็บข้อมูลแต่ผมดูแล้วเนี่ยกระแสมันตีกลับนะครับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คืออายุ40-50ขึ้นเนี่ยหลายคนก็เริ่มมาบ่นว่าไปโจมตีกันได้ไงเมื่อเขาทำงานอย่าลืมว่าคนไทยนะครับ 95% เป็นชาตินิยมแล้วคุณไปตีคุณกันจะจอมพลังในช่วงเขามีปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยผมเชื่อว่าพอผ่านมาระยะหนึ่งคุณไอซ์เนี่ยเริ่มรู้ว่าตีผิดคนเหรอฮะอาจารย์วิเคราะห์ขนาดนั้นก็เลยเริ่มหยุดไม่ค่อยตีคุณกันละแต่หันไปไหนครับหันไปหาเรื่องสแกมเมอร์เรื่องบ่อนออนไลน์หาคู่ชกใหม่ซึ่งก็คือคู่ชกก็คือไปกล่าวหาพรรคกล้าทำนะครับว่ามีสสอะไรก็แล้วแต่นะครับนะไปหากล่าวหาพรรคกล้าทำคุณธรรมนัสก็ตอบโต้เป็นระยะซึ่งวันนี้ก็ยังอัดกันอยู่เลยในขณะที่คุณกันจอมพลังเงียบไปเลยแสดงว่าเขารู้ว่าไอ้ยุทธศาสตร์แรกเนี่ยพลาดเลยต้องไปหายุทธศาสตร์ใหม่ในการเอาคะแนนคืนก็ดูสิตอนนี้มีใคร
มีคนสีส้มคนไหนพูดเรื่องกันจอมพลังบ้างไม่มีครับ เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วครับ ประเด็นนี้น่าสนใจอาจารย์วรชิตคืออย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนตอนที่มีคุณผู้ชมบอกว่าอาจารย์คนนี้สีส้มเขาไม่ได้ระบุชื่อนะผมก็ไม่รู้ว่าสีส้มบอกว่าอาจารย์สีส้มแกให้อาจารย์สุวิชาหรืออาจารย์แกให้หมดเลย หรือว่าอาจารย์บรรวิชิตคือเพียงแค่บอกว่าอาจารย์สีส้ม ครับ แต่ไม่รู้ว่าอาจารย์คนไหนผมถึงบอกเมื่อกี้นี้ว่าช่วงจังหวะที่เขาคอมเมนต์มาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นช่วงจังหวะที่อาจารย์สุวิชาพูดอยู่พอดีหรือเปล่าแล้วคอมเมนต์อาจจะดีเลย์ผมไม่รู้แต่ว่า คือไม่เป็นไรผมเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้ว ใช่ ถามใคร ก็มีหลาย ถาม ค ใคร นบอ ผ ก ม ว่า ก็ เนี่ ต ย อบตรง มีคนบอกเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าอาจารย์ประชาธิปัตย์โอเค ใช่ถูกต้อง ขอบคุณครับขอบคุณแต่อย่างที่บอกไงว่าผมก็บอกว่าไม่รู้ว่า ๆก็โชคดีที่เขาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคไม่งั้นงวดหน้าเลือกตั้งผมร้องไห้แน่เลย กาทั้งที่ร้องไห้ ยังไกลอีกเหรอพี่ ยังไงก็กา โอ้โห ใจนี่น้ำเงินหมายถึงว่า เหมือนทีมฟุตบอลใช่ไหม ยัง ชอบ ไง ที ก็ มไหน เลือก ทีมนั้น ถึ เล ง ย แม้ว่าเอาถ้าเป็นคนเก่านะ ผมก็ไปเลือก แต่เลือกด้วยความรู้สึกอยากร้องไห้เว้ยแต่ก็เลือก อยากเลือกโอเคเลือกประชาธิปัตย์ ใช่ โอเค จุด เคารพ ยืนชัดเจน จุดนี้ชัดเจน ครับ อาจารย์ประเด็นของพรรคประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของอาจารย์สุวิชา เห็นด้วยครับ เพราะว่าเขามาถูกทางนั้นที่เรื่องไปจัดการสแกมเมอร์แล้วก็เป็นการที่ไปกระทบตรงอย่างรัฐบาล อย่างพรรคกล้าทำแต่ขณะเดียวกันไม่สามารถที่นายกรัฐมนตรีจะหลีกเลี่ยงว่า สมมติว่าเก็บไว้ทำไมมีความจำเป็นอะไรนะครับผมมองว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ว่าเขาเสียรางวัลไปไม่น้อยในช่วงกระแสชาตินิยมหรือต่างๆผมมองว่าถ้าประเด็นตรงนี้เขาคลำทางมาถูกทางเรื่องของสแกมเมอร์เพราะว่าถ้ามองเรื่องปริมาณหรือความสำเร็จในการที่จัดการกลุ่มสแกมเมอร์เนี่ยนะครับมันยังไม่เป็นที่น่าพอใจหรือเป็นที่รู้สึกบอกเฮ้ยโอ้ยได้รายใหญ่หรืออย่างน้อยว่าอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์ไอ้ตัวนักธุรกิจเฉินจื้ออย่างเงี้ยจีนสัญชาติกัมพูชาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันคนเชื่อว่ามีไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่าทำไมอย่างเฉินจื้อไปยังสิงคโปร์ไปยังประเทศอื่นแล้วอย่างประเทศไทยเขามองข้ามได้ยังไงคนก็ question ใช่ไหมครับผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็จะนำไปส่งผลต่อการที่คนก็จะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแล้วก็เป็นคะแนนแต้มต่อทำให้พรรคส้มเนี่ยมีคะแนนพรรคประชาชนคะแนนดีขึ้นนะครับแก้ลำในเรื่องของประเด็นของชาตินิยมผมพูดเพิ่มเติมเลยว่าเมื่อกี้อ่านดูคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยผมมาเป็นที่ปรึกษาแล้วเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมต้องน้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากทุกคนนะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผมมารับเนี่ยเพราะอะไรศัตรูร่วมของชาติคือใครประเด็นเรื่องไทยกัมพูชาผมไม่ได้ไปยุ่งเรื่องอื่นผมถือว่าเมื่อจบภารกิจผมก็กลับไปสอนหนังสือใช้ชีวิตตามปกติครับดังนั้นผมคิดว่าประเด็นตรงนี้ผมน้อมรับถ้าว่าในหนังสือว่าเฮ้ยผมก็พูดตรงๆถ้านายกรัฐมนตรีท่านจะต้องจัดการพวกเทาๆหรือพวกใครที่สังคมเคลือบแคลงหรือนักการเมืองที่ถูกยึดทรัพย์อายัดทรัพย์อย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าลอยหน้าลอยตาได้ยังไงคือสภาล่างก็เป็นอย่างนี้สภาเทาก็ขี้สภาบนก็มีสวขี้ขโมยอย่างเงี้ยมันต้องช่วยกันจัดการใช่ไหมฮะถ้าสมมติว่าเรามีปากมีเสียงก็ต้องช่วยกันกระท้อกันแล้วก็น้อมรับการวิพากษ์วิจารณ์คือนักการเมืองน้อมรับการวิพากษ์วิจารณ์ถูกแล้วแต่ต้องทำด้วยดังนั้นกรณีของประชาชนเขารู้ว่าข้อบกพร่องเขาคืออะไรเขาก็ต้องแก้ลำในสิ่งที่เขาไม่ไปซ่อมแซมในส่วนที่เขาพลาดแต่เขาจะไปซ่อมในสิ่งที่ว่าคนอื่นก้าวไปพื้นที่ไม่ถึงตรงนั้นแล้วอย่าลืมไงอย่างที่ผมบอกอะยิ่งเทาเข้ามาเยอะมากเมื่อไหร่กระจายไปพรรคการเมืองแล้วที่มันน่ากลัวที่สุดนักการเมืองเทาไปอยู่ในซีกของฝ่ายพรรคอนุรักษ์นิยมบอกว่ารักชาติแต่เอาเงินสกปรกมาซื้อเสียงบอกว่ามีอย่างงู้นอย่างนี้เป็นคนดีตามหลักศีลธรรมอันดีของพลเมืองไทยนะฮะแต่ธุรกิจการเติบโตมาแบบรวยไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยขับซุปเปอร์คาร์กันเป็นแถวอย่างเงี้ยเงินเดือน100,000 กว่าบาทรวมเลยเบ็ดเสร็จนะแบบเบ็ดกระมีขอเงินผู้ช่วยสสกินข้าวเอาอย่างเงี้ย250,000อย่างเงี้ยคุณจะมีปัญญาทั้งกี่ชีวิตก่อนจอนมานี้ที่คนเขาแซวเป็นคนเด็กเดินโพยเด็กนู่นเดินนี้ไม่กี่ปีต่อมารวยแบบไม่มีเหตุผลตรงนี้ต่างหากที่ผมว่ามันเป็นบททดสอบที่ทำให้พรรคประชาชนเดินทางมาได้เปรียบกว่าพรรคการเมืองอื่นแต่ผมไม่รู้ถ้าประชาชนจะมีนักการเมืองเทาๆแบบนี้หรือเปล่าตอนนี้หรือในอนาคตเราก็ไม่รู้ได้ใช่ไหมครับมันก็เป็นสิ่งที่สังคมจะต้องช่วยมอนิเตอร์กันตรวจสอบนะครับน่าสนใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกเสมอนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญของประเทศผมเชื่อว่าข้อมูลต่างๆที่มันหลั่งไหลออกมาให้คุณผู้ชมได้เสพนะฮะได้เห็นว่าใครเป็นใครอะไรยังไงข่าวต่างๆออกมาผมว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ดี
ไม่มากก็น้อยให้คุณผู้ชมได้มีข้อมูลในการตัดสินใจในครั้งหน้าที่จะเดินเข้าคูหาเลือกตั้ง ถูกต้องไหมฮะอาจารย์แล้วเดี๋ยววันใกล้ๆวันนั้นเราคงจะต้องมาพูดคุยกันอีก แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับ ผมมีของดีให้กับอาจารย์ทั้งสองท่านก่อนในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพูดคุยกันต่อตอนนี้ก่อนนะอาจารย์ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์วิชิตครับขอบคุณครับ ยังทานไม่หมดเลยครับ อร่อยนะ วันนี้พูดคุยกันมานานนะครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับหลังจากที่ท่านอมเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากให้ท่านช่วยดมต่อนะฮะอาจารย์มนุชินฮะเนี่ยของดีนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับผม นี่ครับขอบคุณครับอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro นะฮะเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน 2 เท่า Digital Control ควบคุมการทำงานได้แม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับอันนี้คือเครื่องปั่นร้อนเย็นนะครับเครื่องปั่นร้อนเย็นที่เรานำเสนอแต่ผมมีแก้วปั่นแบบพกพารุ่น Smoothie Mix ฮะจาก Seagull ขอบคุณมากครับ อาจารย์นะครับอาจารย์นะครับขอบคุณครับนี่ครับ เหมือนบางงานปีใหม่ ครับ เหมือนบางงานปีใหม่ใช่ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ขอบคุณ Seagull Electric นะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับและถ้าท่านแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนก็ต้องเจอยาบรรเทาอาการวันเกิดตัวนี้เลยนะครับยาสามัญประจำบ้านขอบคุณมากๆนะครับวันเกิดขอบคุณครับต่อกันที่ผ้าเบรกครับ Compact Break ก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกพร้อมแล้วที่ทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้วที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับ Compact Break นะครับต่อกันที่นี่ครับอาจารย์ของดีครับ ขอบคุณมากครับผม ขออนุญาตครับอาจารย์ครับนี่คือยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับอันนี้มาตรฐานสากลเลยนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายนะครับจาก HK Pharmaceutical เพราะฉะนั้น49 บาทเข้าถึงง่ายมาตรฐานสากลยาธาตุน้ำขาวฝาสีฟ้า49 บาทตราหารคู่ครับของดีครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ Brain Tech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะฮะและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook นะพิมพ์คำว่า Tero Digital นี่คือ Facebook ของเรานะครับ Tero Digital อย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ดด้วยนะฮะใส่โค้ดLet's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับอันนี้อาจารย์ทั้งสองท่านไม่ต้องถามผมนะว่ามีมอบให้หรือเปล่านะฮะ ไม่มีฮะอาจารย์ไม่มีตัวนี้ไม่มีครับอาจารย์แต่โปรโมทได้เฉยอาจารย์นะครับไปอีกอันนึงครับคุณผู้ชมครับ Shopee Lazada TikTok นะฮะหรือว่า Facebook หรือกดไปที่ตะกร้าถ้าท่านชม YouTube อยู่กดมันจะมีตะกร้าอยู่เห็นไหมครับกดเข้าตะกร้าเสร็จปุ๊บเนี่ยสินค้าต่างๆจะขึ้นมาทันทีเลยคุณสามารถที่จะช้อปปิ้งพร้อมกับชมรายการเราไปเลยครับมีหลาย SKU หลากหลายนะฮะหนึ่งในนั้นคือครีมทามือครับครีมทามือจากชนอโรมาทิกคุณผู้ชมครับครีมทามือชนอโรมาทิกเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะฮะที่อยู่ในนี้
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเพียวๆไฮยาลูรอนิกนะครับสารสกัดดอกพีโอนี่ต่างๆอยู่ข้างในหมดธรรมชาติเต็มที่เราฟื้นฟูนะซ่อมแซมผิวมือที่แห้งกร้านนะครับทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนานะครับนะแต่ชุ่มชื่นแน่นอนฮะอันนี้คือผมขายมาหลายปีแล้วนะครับแล้วปกติผมขายที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์นะครับเราขายเราภูมิใจครับเพราะชาวต่างชาติซื้อเราเป็นส่วนใหญ่นะครับชาวต่างชาติซื้อเราเป็นส่วนเพราะนักท่องเที่ยวถูกต้องไหมครับจากศูนย์การค้าชั้นนำนะครับแต่เราก็อยากให้คนไทยได้เข้าถึงเรื่องของน้ำมันหอมระเหยที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยแบรนด์ของคนไทยชนมูลนิธิเป็นแบรนด์ของผมนะครับอยากจะให้ลองสนับสนุนดูคุยกับทีมงานบอกว่าเอ๊ะเราเปิดตัว SKU ที่เข้าใจง่ายๆก็คือครีมทามือง่ายสุดของเราราคาไม่แรงด้วยนะครับเข้าไปดูฮะนะคุ้มค่าแน่นอนโค้ดต่างๆมีนะครับกดเข้าไปเลยครับ Shopee Lazada พิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือขึ้นเลยนะฮะลองดูครับที่ซื้อเพราะพี่ทินเป็นคนตลกขอบคุณมากครับไอ้ตลกผมเป็นคนตลกใช่ไหมขอบคุณที่สนับสนุนนะครับชนมูลนิธินะครับอยากให้ลองดูฮะจริงๆผมมี50 SKU นะครีมทามือเป็นหนึ่งใน SKU เท่านั้นอยากให้ลองเปิดใจดูครับเพราะเราเชี่ยวชาญเรื่องของการบำบัดด้วยน้ำมันหอมระเหยแท้ครับโอเคขอบคุณมากครับโอเคขายของพอแล้วโอเคนะอาจารย์มาดูโบทกันหน่อยไหมครับอาจารย์มีโพลใช่ไหมนิดาโพลของผมมีโหวตนะอาจารย์ได้ครับผมมีโหวตนะฮะผมถามว่าจากกรณีน้ำท่วมคุณคิดว่ารัฐล้มเหลวจริงหรือไม่ความหมายคือบกพร่องแล้วก็ล้มเหลวในการบริหารจัดการภัยพิบัติหรือเปล่านะครับจริงอยู่ที่ 89% อาจารย์ไม่จริงอยู่ที่ 7% ไม่แน่ใจอยู่ที่ 4% นะฮะคนที่โหวตเข้ามา 4,000 กว่าโหวตครับ 4,000 กว่าโหวตครับขอบคุณมากๆสำหรับการโหวตเข้ามาก็คงจะสะท้อนอะไรบางอย่างกับสังคมที่ติดตามข่าวสารและบางคนอาจจะเป็นคนในพื้นที่ก็เป็นได้แต่มีคำถามมาอันนี้ผมขออนุญาตอาจารย์วันวิชิตจะถามอาจารย์สุวิชานิดเดียวฮะมีคุณผู้ชมแล้วผมเห็นไปเขาถามดีเขาไม่ได้กวนนะเขาถามว่าอาจารย์ครับโทษนะครับถ้าน้ำท่วมแบบนี้ในภาคใต้เวลาอาจารย์ไปทำโพลถามใครอะครับแล้วถามยังไงเก็บทางโทรศัพท์มือถือครับเราไม่ลงพื้นที่ครับเรามีเบอร์คนไทยอยู่ในมือเราทั่วประเทศ 400,000 กว่าเบอร์ครับที่เกิดจากการแรนดอมของเราเองแล้วก็มีไบโอดาต้าครบทั้ง 400,000 ยืนยันตัวตนได้ยืนยันหมายถึงว่าเป็นคนจริงไม่ใช่ใช่ครับแต่ว่าเราไม่รู้ชื่อเขาเพราะเราไม่ต้องการชื่อไม่เอาชื่อไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเอาแค่ไบโอดาต้าทั่วไปเพศอายุอะไรนะทะเบียนบ้านที่เป็นบ้านพื้นที่นะครับการศึกษารายได้อาชีพประมาณ8 อย่างแล้วก็ถึงเวลาเราก็แรนดอมออกมาแต่ไม่เอาชื่อนามสกุลไม่มีอยู่แล้วไม่เอาชื่อนามสกุลถ้าใครนะไปอ้างว่าเป็นนิดาโพนะไปขอชื่อนามสกุลขอเลขบัตรประชาชนขอเบอร์บัญชีไม่ใช่นิดาโพนะครับเราไม่เคยขออะไรเลยนะครับยืนยันตรงนี้นะฮะถ้าขอชื่อนามสกุลเบอร์บัญชีไม่ใช่นะไม่ใช่ครับบัตรประชาชนก็ไม่เคยขอครับเราขอแค่ไบโอดาต้าก็คือข้อมูลเช่นเพศอายุการศึกษารายได้อาชีพภูมิลำเนาศาสนาสถานะเท่านั้นนะครับแค่นั้นนะครับจบแล้วโอเคเพราะฉะนั้นตอบคำถามนะฮะคุณผู้ชมที่เขาถามมาก็ผมเป็นคำถามที่มีเป็นประโยชน์นะเพราะเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าภาคใต้น้ำท่วมจะลงไปเก็บข้อมูลยังไงเป็นการถูกต้องครับอะไรนะเทเลโพลลิ่งอะไรประมาณนี้นะใช้การโทรโดยเฉพาะอาจารย์วันวิชิตเราคงต้องติดตามเรื่องของการเมืองต่อไปกลายเป็นว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยทำให้กรณีของไทยกัมพูชานี่เงียบไปเลยนะฮะเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาอีกครับเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยอารมณ์ผู้คนเนี่ยไม่ปล่อยให้รู้สึกว่ามันต้องมีความคืบหน้ารูปธรรมก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนนี้การวางหมุดชั่วคราวที่จะทำรั้วทำกำแพงเนี่ยเสร็จสิ้นแล้ว8.1 กิโลเนี่ยนะครับแล้วก็บ้านหนองจานหนองยาแก้วก็ไปพอสมควรแล้วก็พื้นที่ที่เก็บกวาดทุ่นระเบิดมากที่สุดบ้านหนองจานนะครับ 73% ณ ขณะนี้มากกว่าทุกพื้นที่เลยนั่นก็แสดงว่าเห็นชี้นัยยะว่าถ้าสมมติว่ากัมพูชาอ้างว่าเป็นที่ของเขาทำไมเขาต้องวางเยอะขนาดนี้แสดงว่าแล้วเราเข้าไปเก็บได้ก็แสดงว่าเหมือนว่าเขาค่อนข้างลดลาวาศอกไปพอสมควรละหนองจานหนองยาแก้วนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเนื่องมีความคืบหน้าว่าในอนาคตอาจจะบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยก็จะมีทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้นนะฮะข่าวยังไงตรงเนี้ยจะต้องกลับมาอยู่ในโหมดความสนใจเพราะว่าถ้ารัฐบาลไม่เอาตรงนี้มาชูมาอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าก็จะถูกตำหนิถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่า first priority ก่อนที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเรื่องการจัดการความขัดแย้งไทยกัมพูชาให้เป็นรูปธรรมครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับพูดเสมอย้ำอีกครั้งหนึ่งการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะมันจะช่วยกำหนดอนาคตของประเทศและท้ายสุดเลยมันจะมีผลกระทบกับปากท้องของพวกเราทุกๆคนที่เป็นคนไทย
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติรายการนะครับขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง